นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะครับ2เรื่องใหญ่ๆด้วยการความเคลื่อนไหวแน่นอนไทยกัมพูชาคือหนึ่งในนั้นอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการเมืองนะครับเอาไทยกัมพูชาก่อนนะฮะก็มีข่าวรายงานว่าทางด้านของกัมพูชานั้นเติมกำลัง 3,000 นายนะฮะที่เป็นทหารเข้าสู่พื้นที่ปราสาทตาควายเขาส่งสัญญาณมาอย่างนี้รัฐบาลไทยจะบริหารจัดการอย่างไรจะมีการปะทะกันหรือไม่เพราะเข้าใจว่าทางด้านของกัมพูชาต้องการพื้นที่นี้นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างยิ่งเลยนะครับส่วนการเมืองแน่นอนนะฮะกรณีของคุณทักษิณชินวัตรนะครับอัยการสูงสุดแล้วก็มีการจะยื่นอุทธรณ์คดี112นะครับคุณผู้ชมครับมาตรา112รวมถึงกรณีที่มีการให้คุณทักษิณจะต้องจ่ายภาษีอีก 17,000 กว่าล้านบาทครบทุกมิติวันนี้คุณผู้ชมพลาดไม่ได้จริงๆนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ชายแดนไทยกัมพูชาฟังให้ดีเลยนะครับเพราะผมเข้าใจความเดือดร้อนของท่านนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้อย่างไรวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมธิราชนะครับดร.ยุทธพรอิสระชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเข้าใจว่านี่เป็นรายการแรกนะฮะที่2ท่านมาพบเจอกันก่อนหน้านี้อาจจะเจอกันในโอกาสต่างๆแต่ไม่เคยนั่งอยู่ในรายการเดียวกันวันนี้จะวิเคราะห์การเมืองจากอาจารย์นะแบบตรงไปตรงมานะฮะแล้วก็แน่นอนฮะท่านโฆษกมาตรงนี้ทันทีครับท่านโฆษกครับผมเข้าประเด็นเลยนะฮะขอบคุณที่ให้เกียรติจริงๆนะฮะเพราะเราก็อยากจะให้คนของรัฐบาลมาพูดคุยกับเราเหมือนกันเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่ารัฐบาลเองมีแผนการอย่างไรกับการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นไทยกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์และมิติทางการเมืองระหว่างประเทศด้วยอันดับแรกครับท่านโฆษกครับพอใจกับการบริหารจัดการสถานการณ์ไทยกัมพูชาของรัฐบาลตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับคือต้องเรียนว่าท่านนายกเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการในสถานการณ์ที่เราไม่ได้มีทางเลือกมากนักในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานการณ์ต่างๆที่มันมีคือเราเข้ามาเนี่ยคำถามณวันที่เราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะเราก็เห็นสถานการณ์ชายแดนว่าเราอยากจะเห็นอะไรแบบไหนยังไงแน่นอนไม่มีคนอยากให้มันเกิดหรอกการปะทะที่นำมาซึ่งการเสียชีวิตการสูญเสียต่างๆนานาแล้วทุกครั้งที่ระเบิดลงเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้จบเร็วเสมอนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ชายแดนเนี่ยเห็นเขาเอาเครื่องยิงจรวดหนักมาเนี่ย130 กิโลนี่ถามกันแล้วอย่างผมอยู่ตัวเมืองศรีสะเกษห่างชายแดนร้อยกว่ากิโล130 กิโลนี่เขาถามเลยถึงบ้านไหมถามแบบนี้ตลอดนะครับวันที่เราเข้ามาเนี่ยรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปเซ็นหยุดยิงแล้ววันที่28 กรกฎาคมนั่นหมายความว่าการที่จะไปทำอะไรมากกว่านั้นเนี่ยมันก็จะมีไม่ใช่เรื่องของเรากับกัมพูชาเท่านั้นละมันกลายเป็นว่ามันมีประจักษ์พยานอื่นอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นมาเลเซียที่เขาเสนอเป็นตัวกลางรวมถึงจีนด้วยณวันที่28 กรกฎาคมก็คือทุกคนที่เป็นพยานในวันนั้นเนี่ยเขาก็จับตาดูท่าทีแล้วดังนั้นบางคนจะบอกว่าโอ้ยเขมรมาแย่ทำไมไม่ยิงระเบิดไปอีกสักลูก2 ลูกมันไม่ใช่แล้วคือณวันที่กำลังยิงอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันใส่กันเต็มที่เลยจบตรงไหนตรงนั้นแต่พอทันทีที่หยุดยิงมันเราอยู่แค่ไหนก็ต้องอยู่แค่นั้นละการไปทำอะไรที่มันเกินเลยกว่านั้นเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงมากต่อการที่จะถูกต่างชาติเนี่ยแทรกแซงประเทศที่3แทรกแซงผมก็ยกตัวอย่างนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นแต่ก่อนถ้าเราเป็นเด็กหน่อยเราก็จะเจออิรักอิหร่านเนี่ยประจำดูข่าวเมื่อไหร่ก็อิรักอิหร่านประจำวันดีคืนดีอเมริกาก็มาไปซัดอิรักซัดเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็มาอิหร่านต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือพอท่านนายกเข้ามาเนี่ยทางเลือกที่เรามีก็คือเอาละเมื่อไปลงนามเรื่องสนธิสัญญาหยุดยิงแล้วมันก็ต้องเดินหน้าต่อว่าสถานการณ์ชายแดนเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรเพราะสุดท้ายมันเป็นไปไม่ได้ครับคุณทีมที่ชาวบ้านตื่นมาทุกวันแล้วก็เจอปืนใหญ่วางอยู่หน้าบ้านทุกวันเป็นอีก10 ปีไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลก็คือต้องเคลียร์สถานการณ์ให้เร็วที่สุดภายใต้เงื่อนไขของสันติวิธี
แต่ชาวบ้านในพื้นที่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเหมือนบอกว่าเฮ้ยอยากจะให้จัดการอะไรแบบชัดเจนมากกว่านี้หรือเปล่าฮะท่านเขาอยากให้ชัดเจนในประเด็นที่ว่ายกตัวอย่างนะครับในประเด็นที่ว่าเขาบอกว่าเขายังไม่เห็นด้วย เพราะวันนี้เขายังไม่รู้สึกว่ากัมพูชาเนี่ยลดความเป็นปฏิปักษ์แล้วเขาก็บอกว่าด่านก็อย่าเพิ่งเปิดได้ไหมรั้วก็ทำรั้วไปเลยได้ไหมคือเขาบอกว่าจะทำยังไงก็ได้ให้แบ่งออกให้มันชัดเจนในระหว่างนั้นไงครับก็ถึงเป็นที่มาของการคุย GBC ว่าจะทำอย่างไรบ้างเมื่อทั้งสองฝั่งยังมีกำลังอยู่ต่อไปก็ต้องลดทอนกำลังออกทั้งสองฝ่ายทุนระเบิดที่ยังอยู่เต็มไปหมดจะทำยังไงมันก็ต้องไปเก็บกู้มันถึงจะใช้ชีวิตอยู่เป็นปกติได้เร็วที่สุดมันก็กลับมาอย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าเมื่อมันหยุดยิงไปแล้วเราไม่เคลียร์จริงชาวบ้านอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมไม่เอาให้มันหนักกว่านี้คำถามคือแล้วมันทำอะไรได้มากกว่านี้เราไม่สามารถที่จะคือทันทีวันนี้สถานการณ์เราได้เปรียบว่าเราถูกเขาลุกล้ำว่าเราถูกเขาละเมิดแต่ทันทีที่หลังจากวันนี้ทันทีที่เราเปิดก่อนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งละคือสถานการณ์มันวันต่อวันต่อวันแสดงว่าท่านโฆษกมองว่ามีหลายโอกาสที่เราถูกเขารุกรานเรายังไม่ควรที่จะตอบโต้อย่างคือการตอบโต้มันก็ต้องได้สัดส่วนครับคุณทีมถือทุ่นระเบิดอันนี้ทุ่นระเบิดเป็นต้นอันนี้อธิบายให้กับประชาชนได้เข้าใจทุ่นระเบิดเป็นต้นเนี่ยผมก็ไปคือเราก็หานะครับทั้งหลักการทูตทั้งหลักการทหารการโต้ตอบที่ได้สัดส่วนทหารไปเหยียบทุ่นระเบิดเนี่ยการโต้ตอบที่ได้สัดส่วนไม่ใช่การยิงจรวดเข้าไปนะครับการโต้ตอบที่ได้สัดส่วนคือการประท้วงตามหลักสากลไปเปิด AI ดูก็ได้ถาม AI ดูก็ได้ว่าถ้ามีการเหยียบทุ่นระเบิดใช่ไหมครับมันจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรบ้างสิ่งแรกที่จะต้องทำจะต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าคนที่วางทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นใครระเบิดใหม่หรือระเบิดเก่าต่อพันธกรณีที่มีกับไทยนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เรามีสิทธิ์อย่างชอบธรรมในการดำเนินการต่อจากนี้ยกตัวอย่างเช่นสมมตินะครับลองคิดอีกมุมหนึ่งนะทหารเหยียบทุ่นระเบิดเราไม่พิสูจน์เลยทหารเหยียบทุ่นระเบิดแล้วยิงเลยอีกภาพหนึ่งที่มันจะตัดมาคืออะไรกัมพูชาเขาจะบอกว่าระเบิดเนี่ยระเบิดเก่าเราไม่ได้มีการพิสูจน์เรายิงไปก่อนแล้วคราวนี้มันจะหาความชอบธรรมจากไหนมารองรับคือวันนี้ปัจจัยมันไม่ได้มีแค่เรากับกัมพูชาตั้งแต่วันที่28ที่ผ่านมา28กรกฎาคมที่ผ่านมาปัจจัยคือมันมีคนอื่นด้วยหน้าที่คือวันนี้เราต้องสร้างความชอบธรรมให้กับไทยให้มากที่สุดไม่ให้เสียเปรียบในเวทีต่างๆอย่างนี้เป็นต้นและการตอบโต้ด้วยข่าวสารเองก็ดีนะฮะหรือการที่จะรับกับสถานการณ์เฟกนิวส์ของกัมพูชาที่มาอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องการยุยงปลุกปั่นการสร้างไม่ว่าจะวาทกรรมเองก็ดีหรือกิจกรรมต่างๆที่ยั่วยุเรามาตลอดแบบนี้อันนี้เรามีความชอบธรรมมากพอในการฟ้องชาวโลกหรือว่าฟ้องอย่างน้อยๆนะฮะผมถือว่าโดนัลด์ทรัมป์ท่านอามาบีอิบราฮิมเป็นสักขีพยานในการเซ็นล่าสุดกับท่านอนุทินถูกต้องไหมครับอย่างน้อยต้องไปฟ้องเขาแล้วให้จัดการอย่างชัดเจนหรือเปล่าคือผมเชื่อว่าการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ถ้าตอบคำถามเดิมนะครับพอใจไหมผมเชื่อว่าเราเร็วกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาเยอะมากแน่นอนว่าหน้าที่ของเราเนี่ยเราทำความชัดเจนให้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกและพยานหน้าที่ของเขาสิ่งที่เขาถนัดมากคือการสร้างเฟกนิวส์ฉะนั้นจะมาบอกว่าเราจะไปออกกลไกที่จะต้านเฟกนิวส์เราก็ไม่รู้นะว่าแต่ละวันเนี่ยเขาจะเล่นอะไรบ้างคือแล้วแต่เขาจะขุดเฟกนิวส์ขึ้นมาเลยหน้าที่ของเราคือเราโต้ตอบให้เร็วที่สุดอย่างเมื่อวานเนี่ยเขามีเฟกนิวส์มาว่าทหารพรานไปละเมิดเขาสิ่งที่เราทำได้คือโต้ตอบทันทีอย่างหลังจากเราเหยียบกับระเบิดอย่างหลังจากทานแล้วเหยียบกับระเบิดเขายิงใส่เขายิงปืนเล็กใส่พอยิงปืนเล็กใส่เนี่ยก็มีคำถามอีกเขายิงปืนเล็กมาทำไมไม่เอา F16 บินลงเลยมันคือการโต้ตอบที่มันไม่ได้สัดส่วนพอเขาเอายิงปืนเล็กมาเรายิงปืนเล็กกลับปรากฏว่าเขาใช้ประชาชนเขาเป็นโล่มนุษย์ยิงแต่ละครั้งเนี่ยเขาสูญเสียมากกว่าเราแน่นอนครับเขาเจ็บมากกว่าเราแน่นอนครับ
นี่คือความสามารถในการตอบโต้ของเรา อันนี้คือต่อให้ใช้อาวุธที่เท่ากันนะครับ ที่เท่ากัน ประเด็นก็คือหลังจากเขามีคนเจ็บเขาก็ไปปล่อยเลยเฟกนิวส์เลยบอกว่าเนี่ยทหารเราเนี่ยลุกล้ำเขาก่อนยิงเขาก่อนไปยิงโดนคนของเขาหน้าที่ของเราคือเราก็ต้องไปชี้แจงให้กับชาวโลกเห็นว่าเขายิงมาก่อนนะฉันยิงโต้ตอบตามสัดส่วนแต่เธอเนี่ยที่เอาโล่มนุษย์มากันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งหลังจากวันนั้นผมเชื่อว่าถ้าได้ดูในบทสนทนาที่ท่านนายกคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็จะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่เราพยายามทำมาวันนี้มันทำให้ประเทศอื่นเนี่ยเขาเข้าใจอย่างเช่นประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาเข้าใจเลยคือเดิมทีเนี่ยเขาจะมาประเภทว่าไม่ได้นะถ้าเธอไม่ทำฉันไม่ยอมนะเธอเป็นพี่ใช่ไหมเธอตัวใหญ่กว่าใช่ไหมเธอแข็งแรงกว่าใช่ไหมเธอไปรังแกน้องเดี๋ยวฉันจะลงโทษเธอนะเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้แต่พอท่านนายกไล่เรียงเหตุผลไปให้ฟังเขาบอกโอเคถ้างั้นแยกออกจากกันอย่างนี้เป็นต้นท่านกำลังจะพูดถึงแยกออกจากกันคือเรื่องของภาษีกับเรื่องของสถานการณ์ถูกต้องไหมอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่อยากจะฟังคำตอบจากท่านนะครับคือคนพยายามจะบอกว่าต้องไปยึดโยงต้องไปอะไรครับแต่เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวได้ขยายเพิ่มเติมถามอาจารย์ก่อนอาจารย์ยุทธพรมองว่าสิ่งที่ท่านโฆษกพูดเนี่ยในมุมของคนกลางๆแล้วกันที่มองสถานการณ์ติดตามสถานการณ์เนี่ยเร็วจริงไหมตอบโต้อย่างสาสมจริงไหมคือเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเรื่องของปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ยคือโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลชุดนี้นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนั้นเนี่ยก็อันเนื่องมาจากปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ยเพราะฉะนั้นความคาดหวังของพี่น้องประชาชนต่อการที่จะแก้เรื่องนี้นะไม่ว่าจะในระดับประเทศนะครับมุมมองของประชาชนก็อยากจะให้เรื่องนี้มันยุติโดยที่ประเทศไทยเราไม่เสียเปรียบไม่ว่าเป็นการเสียดินแดนก็ตามการเสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจหรือทางการเมืองอื่นๆก็ตามพี่น้องประชาชนระดับพื้นที่เขาก็อยากได้วิถีชีวิตเขาคืนอยากได้เศรษฐกิจเขาคืนเขาอยากให้สถานการณ์สงบนะครับไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ให้เขาได้กลับไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแล้วใช้ชีวิตได้ตามปกติด้วยความปลอดภัยนะอันนี้คือความคาดหวังแต่พอเราไปดูเนี่ยนะครับในสภาพความเป็นจริงเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยมันก็ไม่ใช่โจทย์ที่ง่ายนะครับเพราะประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องว่าวันนี้เราต้องชนะทั้งในสนามรบและชนะทั้งในสนามโลกนะชนะในสนามรบเนี่ยอาจจะไม่ยากหรอกครับนะก็เหมือนกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั่วไปที่บอกว่าทำไมเราไม่เอาเครื่องบิน F-16 ไปทิ้งระเบิดไปหย่อนใครอีกทำไมบางคนพูดไปถึงว่าไปยึดพนมเปญเลยนะบางคนบอกใช้มาตรการรุนแรงที่เด็ดขาดอันนั้นเราอาจจะชนะในสนามรบเพราะสัญญานุภาพทางทหารเนี่ยกำลังอำนาจแห่งชาติเราเหนือกว่าอยู่แล้วแต่เราจะแพ้ในสนามโลกเพราะวันนี้โจทย์ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราต้องชนะทั้งในสนามรบและชนะทั้งในสนามโลกต้อง2 สนามต้อง2 สนามแล้ววันนี้ต้องทำยังไงความมุ่งหมายกัมพูชาเนี่ยเป้าหมายของเขาที่เขาจุดชนวนเหตุตรงนี้ขึ้นมาเพราะต้องการจะดึงเราไปสู่ศาลโลกหรือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะดังนั้นเนี่ยการจะดึงเราไปก็ต้องทำให้เกิดความรุนแรงทำให้เกิดประเด็นปัญหาความชอบธรรมทำให้เกิดสงครามอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะนั้นเราต้องไม่ไปตกอยู่ในเหยื่อหรือการเป็นเกมของเขานะครับเราเห็นว่ากัมพูชาพยายามที่จะสร้างภาพอยู่โดยตลอดว่าเป็นรัฐที่ถูกรังแกนะครับเป็นรัฐที่ถูกประเทศไทยเอาเปรียบนู่นนี่นั่นอะไรสารพัดเนี่ยนะครับเพราะตรงนี้ก็คือกระบวนการในการที่เขาจะสร้างความชอบธรรมเพื่อดึงเราไปสู่ในเกมที่เขาได้เปรียบเขาเชื่อว่าอย่างนั้นทำไมเขาจึงเชื่อว่าการไปสู่ศาลโลกแล้วเขาได้เปรียบเพราะว่าหนึ่งเขาเคยประสบความสำเร็จในกรณีปราสาทพระวิหารอันที่สองเนี่ยลืมว่ากัมพูชานั้นเนี่ยก็เคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสเป็นเมืองขึ้นมาก่อนเพราะนั้นเนี่ยในแง่จดหมายเหตุการรวบรวมพยานหลักฐานแผนที่ต่างๆเนี่ยเขามีแบ็กอัพที่ดีตรงนี้อยู่แล้วนะครับและเขายังเล่นเกมในสนามการเมืองโลกดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาดึงจีนเข้ามาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแล้วเราต้องไม่เพลียงพล้ำครับนะไม่มีใครไม่อยากแก้ปัญหาผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองฝ่ายข้าราชการประจำความมั่นคงนะครับกระทรวงต่างประเทศอะไรก็ดีไม่มีใครอยากจะอยู่นิ่งเฉยแน่นอนกับเรื่องนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันต้องมีขั้นมีตอนมีความระมัดระวังในการแก้ปัญหาวันนี้ถามว่าเราจะไปรุกเสียทีเดียวได้ไหมก็ต้องระมัดระวังเพราะถ้ารุกเนี่ยเราอาจจะได้รับผลกระทบหลายๆทางนะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจผลกระทบจากบทบาทมหาอำนาจ2 มหาอำนาจใหญ่ที่จะเข้ามาแทรกแซงซึ่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันเป็นเป้าหมายของเขาอยู่แล้วเป็นพื้นที่ภูมิภาคทองภูมิภาคทองก็ว่าได้ของ2 มหาอำนาจทั้งเศรษฐกิจทั้งเรื่องการเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันและขณะเดียวกันเราก็ต้องกระจายความเสี่ยงแต่บนพื้นฐานของการตั้งรับตรงนี้เราก็ต้องเป็นการตั้งรับในเชิงรุกนะตั้งรับในเชิงรุกเนี่ยยังไงเช่นหนึ่งคือในด้านการทหารความมั่นคงต้องสแตนด์บายกำลังครับนะพร้อมตลอดเวลานะและอาจจะต้องมีการจัดทำแผนนะครับและแผนนี้เปิดเผยเลย
นะเปิดเผยแล้วว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยกัมพูชาใช้กำลังกับเราลุกล้ำอธิปไตยอย่างนี้เราจะมุ่งไปสู่เป้าหมายทางทหารตรงไหนอย่างไรบ้าง เราจะใช้อาวุธอย่างไรบ้าง อันนี้เปิดเผยเลยเพื่อเป็นสงครามในเชิงจิตวิทยาต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของการรุกนะฮะในลักษณะของการต่างประเทศและกฎหมายรองประเทศนะครับเรื่องของการประท้วงเนี่ยเราก็ทำไปแล้วล่ะคนบอกก็ทำไปมันก็เหมือนเศษกระดาษ ถือว่าประโยชน์แต่ถือว่าเร็วขึ้นจากก่อนๆนะแต่ถือว่าเร็วขึ้น พูดตรงๆ ถึง เร็วขึ้น จะบอกว่าทำไปเป็นเศษกระดาษไม่ได้ประโยชน์อะไรต่างๆแต่มันต้องทำเพราะนั่นมันคือขั้นคือตอนของกฎหมายรองประเทศนะครับ ถูกครับ การทำตรงนี้เนี่ยเราต้องไม่หยุดเพียงแค่นี้ แต่ว่าเราอาจจะต้องไปพูดถึงเรื่องของอนุสัญญาเจนีวานะครับอนุสัญญาออตตาวาโดยเฉพาะเรื่องของกับระเบิดเนี่ยมันทุ่นระเบิดทุ่นระเบิดเนี่ยมันผิดในเรื่องของกฎหมายประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีกระบวนการในการที่จะแสดงให้เห็นถึงหลักฐานแล้วโดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์วันนี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่ากับระเบิดล่าสุดเนี่ยครั้งที่7เนี่ยนะครับมันเกิดก่อนหรือหลังนะครับในเรื่องของการจัดทำปฏิญญานะครับถ้าเกิดหลังเนี่ยเป็นความชอบธรรมของเราเลยนั้นที่3ก็คือเชิงรุกในเรื่องระดับพื้นที่การให้ความมั่นใจพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของข้อมูลนะในเรื่องของบรรดาการซ้อมอพยพหนีภัยพื้นที่ปลอดภัยต่างๆอันนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยเพราะถ้าตั้งรับเชิงรุกแบบนี้ผมว่าเราไม่เสียเปรียบแล้วเราค่อยๆขยับกระบวนการมาตรการไปเรื่อยโอเคอันนี้คือขั้นตอนที่อาจารย์อธิบายนะครับแล้วมีประโยคนึงที่อาจารย์บอกแน่นอนละครับว่าคนในพื้นที่นะฮะคนไทยก็ต้องการความสงบสุขถูกต้องไหมฮะเพื่อที่เขาจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้แต่ข้อมูลล่าสุดจากพี่เล็กวาสนานานุ่วมนะครับนักข่าวอาวุโสสายทหารก็มีการวิเคราะห์ผ่านรายการเรื่องใหญ่ Live Talk ของ PPTV นะครับก็ขออนุญาตพาดพิงถึง Live Talk ของ PPTV นะครับว่ากัมพูชาขนกำลังทหารกว่า 3,000 นายเข้าไปในพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับเพื่อที่จะเตรียมการอะไรบางอย่างคราวนี้รัฐบาลนะฮะท่านโฆษกครับจะคืนความสงบสุขให้กับคนไทยได้อย่างไรและจะคืนความสงบสุขให้กับคนไทยในยุคของรัฐบาลนี้ก่อนที่จะยุบสภาได้หรือไม่เดี๋ยวเรียนถามท่านโฆษกในช่วงหน้าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาก ลับมากันครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงฮะยังอยู่กับท่านโฆษกนะฮะท่านสิริพงศ์นะครับรวมถึงอาจารย์ยุทธพรนะครับคราวนี้มาประเด็นเรื่องของรายงานข่าวนะฮะโดยคุณวาสนานานุ่วมนะครับซึ่งไปสัมภาษณ์ในรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องใหญ่ Live Talk ของ PPTV นะครับบอกว่ากัมพูชาก็ส่งกำลังทหารประมาณสัก 3,000 นายนะฮะไปในพื้นที่ของปราสาทตาควายและเข้าใจว่าน่าจะเตรียมการอะไรบางอย่างทางรัฐบาลเองมีการประเมินสถานการณ์นี้อย่างไรและมีการเตรียมการอย่างไรเพื่อที่จะรองรับฮะท่านโฆษกครับก็ตลอดระยะเวลาเนี่ยนะครับทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชายแดนหลายครั้งท่านนายกก็ไปหลายครั้งนะครับเราก็ได้ทราบถึงการทำงานของทหารตามแนวชายแดนนะคือโดยปกติเนี่ยทหารตามแนวชายแดนทั้งสองฝั่งเลยเขาก็จะทำงานคือเขาก็จะรู้กันว่าใครเพิ่มใครลดใครทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเหมือนกับว่าคนที่แต่ก่อนเนี่ยเวลาลาดตระเวนเขาก็ลาดตระเวนด้วยกันอาวุธยุทโธปกรณ์การสังเกตการทุกอย่างเนี่ยไทยเหนือกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่เขาก็จะรู้กันตลอดเวลาสังเกตได้ว่าตอนที่ทำตาม GBC เวลาถอนเนี่ยสมมติเขาถอนรถถังสองคันเราก็ถอน2 คันคือทำในสัดส่วนเท่ากันนะครับคือรู้พอๆกันนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ในเรื่องรายละเอียดเนี่ยฝั่งรัฐบาลกับกลาโหมเนี่ยตกลงกันเอาไว้ว่าในเรื่องยุทธการต่างๆเนี่ยฝั่งรัฐบาลเนี่ยจะไม่พูดคือจะให้เป็นเรื่องของทหารดำเนินการไปเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มหรือลดกำลังเพราะอะไรก็ตามที่รัฐบาลพูดไปเนี่ยพอมันเป็นข่าวฝั่งนู้นเนี่ยคือวันนี้นะครับคนไทยอยากรู้คนไทยอยากให้พูดอยากให้แชร์แต่รายละเอียดที่มันเป็นทางความลับก็ไม่อยากจะให้พูดแต่พอคนที่รู้เนี่ยคือจริงๆมันไม่ใช่แค่คนไทยมันก็คือฝั่งกัมพูชาฉะนั้นเราถึงมีความพยายามตลอดทหารบอกตลอด
อย่าไปโพสต์นะ เห็นรถทหารวิ่งเห็นอะไรอย่าไปโพสต์อย่าไปพูดอย่าไปทำอันนี้ก็ฝากถึงประชาชนด้วยนะครับไม่ต้องบอกพิกัดไม่ต้องบอกอะไรทั้งหมดอะนะครับแต่เรายืนยันได้ว่าทหารไทยไม่มีเสียเปรียบ ถ้าอย่างนี้เท่ากับว่ารัฐบาลให้อำนาจทหารในการตัดสินใจทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าจะต้องมาผ่านที่ท่านนายกอีกทีหนึ่งบอกว่าแผนการของเราเป็นอย่างนี้นะครับท่านนายกใช่ไหมฮะทหารจะทำประมาณนี้ท่านนายกไฟเขียวหรือไม่ไฟเขียวจะเป็นอย่างนั้นป่ะฮะ กรอบใหญ่พูดในที่ประชุมสมชไปแล้ว โอเค กรอบใหญ่พูดในที่ที่ประชุมสมชไปแล้ว ว่าทหารเนี่ยมีอำนาจในการโต้ตอบ โอเค ตามสัดส่วน โอเคถ้าอย่างนี้การเติมทหาร 3,000 นายเข้าไปที่พื้นที่ตรงนี้ถ้าข้อมูลถูก verify แล้วว่าเป็นของจริงอย่างนี้นะครับอันนี้เราสามารถที่จะยกมือแล้วไปบอกทางด้านของสักขีพยานก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับท่านอัมบาอิบราฮิมไหมครับว่าไอ้นี่ละเมิดแล้วเพราะว่าหนึ่งในปฏิญญาก็คือเฮ้ยต้องถอน คือกัมพูชาเขาละเมิดตั้งแต่เรื่องระเบิดแล้ว ใช่ คือเขาละเมิดไปตั้งแต่เรื่องระเบิดแล้วครับแต่เรื่องของการเติมกำลังทหารเนี่ยเราเนี่ยระงับการใช้ไปแล้วเราระงับการใช้ไปแล้วเพราะทันทีที่มีทหารขาขาดเนี่ยเราต้องมีมาตรการทางการทหารแล้วเราไม่สามารถมาตกลงกับเขาได้แล้วว่าเธอถอนหรือเธอเพิ่มคือไม่คุยแล้วอันนี้คือหนึ่งในเรื่องที่ทหารเขาประกาศมาแล้วเมื่อวานว่าระงับเรื่องนี้ระงับเรื่องการเติมหรือการถอนกำลังทหารเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะมาคุยกันเรื่องที่จะต้องทำอย่างเช่นเรื่องการเก็บกู้ระเบิดเนี่ยก่อนหน้านี้คุยกันว่าทำร่วมกันแต่ตอนนี้เราเก็บเองเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอยู่หลายจุดเขาไม่เห็นด้วยแล้วมันก็ไม่ได้เก็บแสดงว่าอันนี้ก็ละเมิดปฏิญญาอีกเพราะมันต้องเก็บร่วมกันใช่เขาไม่เห็นด้วยเท่ากับว่าเขาก็ไม่คือเขา respect หรือไม่เคารพเขาละเมิดตั้งแต่เอาระเบิดใหม่มาวางแล้วครับคือถ้าเมื่อวานนี้ได้ฟังฝ่ายโฆษกกลาโหมพูดเนี่ยเขาจะไล่เรียงมาเลยเขาจะไล่เรียงพี่เม่นเนี่ยจะไล่เรียงมาเลยว่าไอ้ระเบิดชนิดที่ทหารเหยียบเนี่ยนะเป็นระเบิดที่ตอนก่อนหยุดยิงรอบที่แล้วอ่ะที่เขาไปเก็บกู้มาได้อ่ะไม่มีระเบิดชนิดนี้ระเบิดชนิดนี้เนี่ยมีหลังจากวันที่28กรกฎาคมแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สันนิษฐานได้ว่ามีหลัง26ตุลาด้วยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าระเบิดเนี่ยมันยังมีความมันวาวแล้วดินที่ฝังเนี่ยยังเป็นดินใหม่ยังไม่มีพืชปกคลุมมีแค่ใบไม้แห้งมาปิดเอาไว้แล้วระเบิดที่เขาวางเนี่ยหวังชีวิตเนื่องจากว่ามีลักษณะการวางเป็นกลุ่มโอเคอันนี้คือที่เขาเตรียมข้อมูลมาที่เขาบอกว่าเขาละเมิดแล้วคือจะละเมิดกี่ข้อเราต้องมันคือละเมิดเราต้องแจ้งไปเราแจ้งรายงานแค่แจ้งทุกครั้งที่เขาละเมิดอะไรก็แล้วแต่แจ้งกลับไปที่สักขีพยานอย่างวันนี้ท่านนายกก็มีข้อสั่งการว่าในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่ละครั้งนะครับต่อให้เขาไม่ทำด้วยก็ตามต้องแจ้งคณะผู้สังเกตการทุกครั้ง AOT ต้องแจ้งทุกครั้งต้องแจ้งคณะผู้สังเกตการทุกครั้งให้เขาได้รู้ได้เห็นว่าสิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยเราดำเนินการตามอำนาจของเรานะเราเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อสันติภาพนะคือเรื่องของสันติภาพเนี่ยเรายังแสวงนะครับโดยเฉพาะในดินแดนไทยเพราะทหารต่อไปต้องปลอดภัยคนไทยต้องปลอดภัยนะครับฉะนั้นการเพิ่มลดทหารของเขาเนี่ยละเมิดหรือไม่ละเมิดเนี่ยมันคือเขาละเมิดไปแล้วโอเคครับอย่างนี้ก่อนที่ผมจะให้ท่านโฆษกตอบกับคำถามที่ผมถามทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วเดี๋ยวถามอาจารย์ก่อนแล้วกันนะครับผมถามคำถามเดียวกันนะครับอาจารย์คิดว่ารัฐบาลของคุณอนุทินชาญวิรุฬกูลก่อนที่จะมีการยุบสภานะครับคิดว่าจะคลี่คลายสถานการณ์ไทยกัมพูชาได้หรือไม่ในมุมของนักวิชาการก่อนที่จะฟังท่านโฆษกถ้าเฉพาะหน้ามีโอกาสเป็นไปได้ถ้าจะแก้ยั่งยืนผมว่าไม่ง่ายหรอกครับไม่ว่ารัฐบาลที่อยู่ครบ4ปีเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจว่าจะแก้ได้ไหมเพราะปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ยมันยืดเยื้อเรื้อรังร่วมศตวรรษคือเป็น100 ปีแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยถึงจะแก้ได้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการแก้เฉพาะหน้าไปก่อนนะครับดังนั้นการแก้เฉพาะหน้าคืออะไรคือทำให้สถานการณ์มันสงบแต่ณวันนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าเมื่อเรามีปฏิญญากัวลัมเปอร์นะครับหรือข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชาแล้วเนี่ยความจริงใจในการเดินตามมาตรการเหล่านี้มันมีมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะในฝั่งกัมพูชาอันนี้คือสิ่งที่เป็นคำถามแล้วผมว่าเราก็มาถูกทางนะที่กดปุ่มหยุดทุกอย่างไว้ก่อนคือระงับการเดินหน้าตามปฏิญญานี้ก่อนนะแต่ไม่ได้ยกเลิกนะซึ่งยกเลิกเนี่ยผมก็คิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะยกเลิกเพราะอะไรเพราะว่าในปฏิญญา 7-8 ข้อเนี่ยบางข้อมันก็ยังเป็นเครื่องมือที่จะเป็นประโยชน์เราในอนาคตเช่นเรื่องของการป้องกันเฟกนิวส์นะฮะเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์เรื่องการตกลงเขตแดนร่วมกันนะซึ่งตรงนี้มันก็จะไปสอดคล้องกับ MOU 43 และ 44 ที่มีอยู่แต่เดิมด้วยดังนั้นเครื่องมือเหล่านี้
เราก็เก็บไว้ไม่ได้บอกว่าเราระงับเราต้องไม่ใช้เก็บไว้ก่อนเอามาใช้เมื่อยามที่จำเป็นและเหมาะสม ครับอาจารย์ครับกับท่านโฆษกและคุณผู้ชมครับเราก็คงทราบดีนะฮะว่าทางด้านของสหรัฐอเมริกากับจีนเป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะครับในเรื่องของการช่วงชิงอำนาจอะไรก็แล้วแต่ของโลกนะนี่พูดถึงของโลกเลยนะครับมหาอำนาจของโลกเนี่ยคราวนี้ประเทศไทยเราอยู่ตรงกลางเราจะบาลานซ์นะอำนาจของสหรัฐกับอำนาจของจีนอย่างไรเพื่อให้เรายังคงอยู่ได้อย่างภาคภูมินะฮะนี่คือคำถามที่ผมจะถามท่านโฆษกรวมถึงอาจารย์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามนะยังมีประเด็นของเรื่องของสแกมเมอร์ด้วยว่าตกลงในทางรัฐบาลสแกมเมอร์เอาไงครับท่านโฆษกครับเพราะนี่คือปัญหาใหญ่ปัญหาหัวใจหลักของเศรษฐกิจของประเทศเลยนะครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับถ้าคุณมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อนต้องวันเกิดออกฤทธิ์2กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาสวัสดีครับผมชื่อเอกชื่อจริงก็ยุทธพงศ์มณีธรรมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสาธิตอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งที่นี่จะปลูกสละไว้หลักๆอยู่3สายพันธุ์นะจะเป็นพันธุ์เนินวงสุมาลีแล้วก็พันธุ์อ้อร้อลักษณะเด่นของมันคือจะเนื้อจะเยอะลูกโตจะรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆส่วนพันธุ์สุมาลีเนื้อจะไม่ค่อยดำไม่ยุบส่วนพันธุ์อ้อร้อเป็นสละที่มีรสชาติหวานที่สุดในบรรดาสละแต่เนื้อเขาอาจจะคล้ำๆนิดคล้ายๆกับสละผสมกับระกำขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจในการที่จะสั่งสละไปทานที่บ้านนะครับได้ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ก็เชิญชวนทุกท่านที่สนใจอยากทานสละสดตัดใหม่ทุกวันนะคะก็เชิญชวนที่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัดมุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่ายกลับมากันต่อครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงฮะอยู่กับอาจารย์ยุทธพรนะและแน่นอนท่านโฆษกนะฮะท่านสิริพงศ์นะครับเข้าประเด็นเลยนะครับถามคำถามเดียวกันที่ถามอาจารย์ไปนะถ้าจะบอกว่าแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชาที่มันเรื้อรังมาเป็น10เป็น100ปีเนี่ยภายในระยะเวลา 2-3 เดือนอันนี้มันคือเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่คลี่คลายได้หรือไม่ก่อนที่จะหมดยุคของรัฐบาลคุณอนุทินในยุคนี้ก่อนที่จะยุบสภาท่านโฆษกจะตอบว่าไงครับจะได้ไหมฮะคลี่คลายสถานการณ์ผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีทั้งแนวทางในระยะสั้นกับแนวทางในระยะยาวนะครับแนวทางในระยะยาวเนี่ยวันนี้เราก็กำลังพูดถึงของการที่เราเดินหน้าสู่การปักปันเรื่องเขตแดนที่เป็นเรื่องที่ทำกันมาเป็น10ปีเนี่ยให้มันเรียบร้อยนะครับแต่ระยะสั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่ามันก็ต้องดูว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยเพราะคำว่าสัญญาเนี่ยสัญญาจะเป็นผลเนี่ยก็ต่อเมื่อคู่สัญญาปฏิบัติทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคู่สัญญาเนี่ยมันฝั่งหนึ่งไม่ปฏิบัติสัญญามันก็ไม่ได้มีผลบังคับใช้นะครับสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำอย่างหนึ่งคือเราพยายามกดดันในทุกวิถีทางให้เขามาเข้าสู่เกมเราเข้าสู่เกมการเจรจาจะสังเกตได้ว่าตอนที่ท่านนายกมาถึงเนี่ยเขาก็เรียกร้องให้เราเปิดด่านนะให้เราเปิดด่านตลอดเลยแต่ท่านนายกก็บอกว่าไม่เอาไม่เปิดจนกระทั่งไปเซ็นปฏิญญาเรียบร้อยเราบอกว่าเปิดด่านนี่คือเรื่องสุดท้ายที่จะทำเลยหลังจากที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยให้มันจบแล้วนี่คือแนวทางที่เราตอนแรกเรายังมองว่ามันจะเป็นระยะสั้นด้วยนะครับคือเรามองว่า3 เดือน 4 เดือนเนี่ยจะจบถ้าไปดูในแผน GBC ก่อนหน้านี้ถอนกำลังเนี่ยเขาบอกใช้ระยะเวลา2 เดือนถอนกู้เก็บกู้ทุนระเบิดก็ใช้ระยะเวลา3 เดือนสแกมเมอร์ก็อาจจะใช้ระยะเวลายาวสักหน่อยนึงแต่วางโครงสร้างเอาไว้ปักปันก็น่าจะใช้เวลาในตำบลบ้านหนองจันบ้านหนองย่าแก้วเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 3-4 เดือนอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่พอมันเกิดเหตุอื่นขึ้นมาแทรกแซงกลายเป็นว่าคราวนี้เลื่อนไม่มีกำหนด
อย่างที่บอกไงครับว่าสุดท้ายมันก็ต้องมาดูว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรเดิมทีเนี่ยเรามุ่งหวังนะคือถ้าทหารไม่เหยียบกับระเบิดเลยนะที่ผ่านมานะครับเราก็มุ่งหวังว่าอย่างน้อยๆเนี่ยจนถึงวันที่ท่านนายกยุบสภาเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนมากกว่านี้อย่างที่หนึ่งคือต้องไม่มีทหารละตามแนวชายแดนต้องถอนกำลังอาวุธหนักออกหมดละส่วนกำลังคนอะไรมันก็อาจจะมีบ้างปะปายนะครับแต่พอสถานการณ์เปลี่ยนนะครับวันนี้มันก็ต้องมาดูว่าในระยะสั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างครับคราวนี้มีการพูดคุยกันและวิเคราะห์กันนะครับว่าสถานการณ์ที่ทางด้านของกัมพูชาเขาจุดขึ้นมาชายแดนเนี่ยเพื่อที่จะเบี่ยงเบนเรื่องของสแกมเมอร์ซึ่งถามว่าเขาคงได้ประโยชน์ในประเด็นนี้เพราะทุกคนไปโฟกัสเรื่องของชายแดนมากกว่าสแกมเมอร์นะตอนนี้แต่ในเวลาเดียวกันก็มีอีกเสียงหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวรอนะจริงๆอาจจะเป็นประโยชน์กับฝั่งไทยกับใครบางคนหรือเปล่าที่สแกมเมอร์มันถูกบดบังไปรัฐบาลจัดการเรื่องของสแกมเมอร์อย่างไรแนวทางในการจัดการอย่างเป็นรูปธรรมมีหรือไม่นี่คือหนึ่งคำถามคุณผู้ชมครับและการบาลานซ์สร้างสมดุลระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเองรัฐบาลทำอย่างไรคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับในเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับแล้วก็ไปที่ Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News อันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันต่อกับท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับรวมถึงอาจารย์ยุทธพรด้วยนะครับซึ่งคำถามต่างๆแน่นอนคุณผู้ชมครับจะถูกขยายชัดเจนในออนไลน์สำหรับทีวีตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราต้องลาไปก่อนท่านโฆษกบอกว่าเตรียมคือผมถามตรงๆแรงๆได้เลยใช่ไหมฮะได้เลยครับเต็มที่เลยครับสแกมเมอร์นะได้เลยครับและการเบี่ยงเบนประเด็นเต็มที่เลยครับถามได้เต็มที่ทุกเรื่องครับถือว่าจะออกมาจากปากท่านโดยท่านนายกรับทราบว่าท่านจะบอกพูดอะไรถูกต้องไหมฮะครับผมครับทราบครับโอเคคุณผู้ชมเจอกันในออนไลน์ครับขอบคุณทางทีวีก่อนนะครับขอบคุณท่านโฆษกครับอาจารย์ครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับคุณผู้ชมในช่วงของออนไลน์นะฮะถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านศิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับรวมถึงอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมธิราชนะครับเรามาพูดคุยกันต่อแต่ก่อนที่จะไปสนทนาธรรมทางการเมืองนะอยากให้คุณผู้ชมเข้ามาโหวตกันหน่อยนะฮะเพราะเราตั้งคำถามครับเราถามว่าคุณชอบการสื่อสารของรัฐบาลชุดปัจจุบันหรือไม่คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับชอบไม่ชอบเฉยอันนี้หน้าที่น่าจะตกที่ท่านโฆษกโดยตรงนะฮะนั่นคือหน้าที่ของการสื่อสารของรัฐบาลท่านเห็นอย่างไรอย่างนี้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมหลายท่านก็พยายามสะกิดผมแล้วบอกว่าทำไมไม่เชิญคนของรัฐบาลมาบ้างทำไมเชิญแต่ฝ่ายตรงข้ามแล้วมาถล่มรัฐบาลเราก็มีความพยายามในการที่จะเรียนเชิญหลากหลายท่านที่เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นๆนะฮะในการที่จะมาพูดคุยแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีงามนะที่ได้รับเกียรติจากท่านโฆษกมาพูดคุยกับเรานะครับพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานะฮะอย่างที่ผมบอกก็ผมไม่ได้เข้าข้างใครใดทั้งสิ้นนะครับก็เปิดพื้นที่ให้ท่านอธิบายคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ต่อกันเข้ามาได้นะครับแต่หลายคำถามเหลือเกินอาจารย์ยุทธพรก็คงปฏิเสธไม่ได้นะว่าคำถามที่ประชาชนมีกับรัฐบาลมันเยอะแน่นอนว่าความคาดหวังของพี่น้องประชาชนทุกๆเรื่องเศรษฐกิจเรื่องไทยกัมพูชาเรื่องเลือกตั้งข้างหน้าแก้รัฐธรรมนูญอะไรทุกอย่างอ่ะถูกต้องไหมฮะแน่นอนครับถาโถมเข้ามานะครับก็แน่นอนก็คือท่านที่ต้องรับผิดชอบรับหน้าที่ในการอธิบายก็คือท่านโฆษกศิริพงษ์นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้กลับเข้ามาเราพูดคุยกันต่อนะฮะแน่นอนหนึ่งในประเด็นที่เราจะพูดคุยกันคือเรื่องของสแกมเมอร์ด้วยและยังมีมิติการเมืองด้วยนะครับกรณีของคุณทักษิณชินวัตรและยังมีคำถามเกี่ยวกับนะฮะคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาข่าวเล่าข่าวลือว่าจะไปอยู่กับภูมิใจไทยใช่หรือไม่อันนี้เดี๋ยวได้ถามกันแน่นะฮะได้ถามกันแน่นอนเลยนะครับส่วนในประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นที่โซเชียลให้ความสนใจอย่างมากเพราะเป็นประเด็นร้อนแรงเหลือเกินนะครับกับคนไทยอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปเต้นบนหลังคารถที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับอันนี้มันเป็นกรณีใหญ่ถึงขั้นรัฐมนตรีเองนะฮะรัฐมนตรีการท่องเที่ยวนะท่านก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็แสดงความเป็นห่วงกับภาพลักษณ์ของประเทศไทยต้องเข้าใจวัฒนธรรมของญี่ปุ่นก่อนนะฮะท่านนะครับว่าเขาเป็นวัฒนธรรม
อย่างไร แล้วก็ไปแสดงแบบนั้นท่าทางกิริยาแบบนั้น มันกระทบอะไรยังไงบ้าง มิติของสหรัฐอเมริกากับจีนเราจะบาลานซ์กันอย่างไร เพราะล่าสุดท่านนายกเท่าที่ผมติดตามเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวท่านแก้ผมได้นะ ได้ครับ ท่านสั่งทุกกระทรวงเดินหน้าเต็มที่ในการที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดหรือเปล่า ที่ทำให้ตอนนี้ข้อมูลมันไม่ตรงกันนะฮะ เพราะทางด้านของท่านอนุทินบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แยกเรื่องภาษีกับเรื่องของไทยกัมพูชาแยกกัน แต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บน Air Force One บอกว่าเขาใช้เรื่องของมาตรการภาษีนี่แหละทำให้สองประเทศมาคุยกัน ครับ ผมเกาหัวเลยนะ โอเค มัน mixed message มากว่าตกลงอะไรคือเรื่องจริงหรือเรื่องปลอม ครับ และด้วยความเคารพก็มีเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนะที่ในหลวงท่านพระองค์เสด็จไปที่เยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการ ใช่ครับ และท่านนายกก็พูดถึงเรื่องของการสั่งกระทรวงต่างๆ กระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน ครับ มันทำให้สหรัฐอเมริกาไม่พอใจหรือเปล่าฮะ อ่ะ ท่านโฆษก ครับ เอาประเด็นนี้ก่อนเลย โอเค ถามแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ถามมาเนี่ยนะคือผมเล่าเรื่องมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจอยู่ดีๆแต่เขาถามโดดมา คือเราอาจจะเข้าใจกันเองแต่คุณผู้ชม โอเค บางท่านอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารทั้งหมด แต่ผม โอเค พยายามที่จะรวบให้มัน อ่ะ กระชับแล้วง่าย คือผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันจะตอบได้หลายคำถามในช่วง1 เดือนที่ผ่านมา อืม ในการดำเนินการต่างๆของรัฐบาลนะครับ ที่เมื่อปลายเดือนที่แล้วก็จะมีคำถามที่เราจะสัมพันธ์กับอเมริกามากเกินไปหรือเปล่า เราทำให้เขามากเกินไปไหม ถ้าเราทำกับอเมริกาแบบนี้แล้วจีนล่ะ จะว่ายังไงจีนจะงอนไหมนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างที่ทราบนะครับว่าไทยจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีความพยายามชิงความได้เปรียบในเรื่องการค้าอยู่แล้วเขาก็จะตอบโต้กันอยู่เป็นประจำนะครับ ดังนั้นการดำเนินการของไทยที่เราก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเราก็จะอยู่ในจุดที่ใครก็อยากได้ บางคนเนี่ยพูดถึงขนาดที่ว่าในการเจรจาเรื่องภาษีคราวก่อนนู้นน่ะอเมริกาเคยเสนอไหมว่าเขาขอเอาเรือรบมาจอดอยู่ที่ไทยเพื่อจะตรึงจีนด้วย อันนี้ก็คือแล้วแต่ทฤษฎีแล้วแต่ความคิด แต่สิ่งที่รัฐบาลทำได้ก็คือว่าเราบาลานซ์แล้วเราก็แยกระหว่างเรื่องการค้ากับเรื่องอื่น การค้าเนี่ยมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประเทศแต่ละประเทศนะครับ เรื่องการสู้รบเรื่องดินแดนอันนี้เป็นเรื่องของอธิปไตยรัฐบาลเนี่ยยืนยันมาตลอดว่ามันต้องแยกออกจากกันบทบาทของประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ใช่พูดเรื่องนี้เป็นครั้งแรกประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยพูดเรื่องนี้หรือว่าเขาเอาเรื่องกำแพงภาษีเนี่ยมาสร้างสันติภาพในโลกนี้เนี่ยตั้งแต่การประชุมอาเซียนแหละนะครับเพราะว่าก็มีบางประเทศเขาพยายามจะดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาเพื่อจะมาเป็นตัวกลางเพื่อจะมากดดันเราต่างๆนานาเหล่านี้สิ่งที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์พูดบน Air Force One เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านพูดเป็นเสาถูกต้องใช่ไหมฮะคือท่านอนุทินมาแล้วท่านก็ออกทวิตเตอร์ว่าเขาเนี่ยเอากำแพงภาษีเนี่ยมาทำให้สองประเทศเนี่ยหยุดลบกันอีกครั้งอันนี้พูดเป็นเสาวันที่นายกอันวาอิบราฮิมออกมายืนยันนายกรัฐมนตรีมาเลเซียผู้นำอาเซียนในปีนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีเครดิตเพียงพอที่ท่านจะพูดแล้วมีน้ำหนักพอนะครับท่านก็บอกว่าท่านได้คุยกับประธานาธิบดีทรัมป์แล้วยืนยันว่าเรื่องของไทยกับกัมพูชาเป็นเรื่องทวิภาคีแยกออกจากเรื่องภาษีนี่คือท่านอันวาอิบราฮิมเป็นคนพูดกับท่านอนุทินถูกต้องไหมครับเป็นคนโพสต์ใน X โพสต์ X ของคุณอันวาอิบราฮิมด้วยในวันอาทิตย์ผมขอความชัดเจนนิดหนึ่งฮะท่านอนุทินได้คุยโทรศัพท์กับท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เกี่ยวกับประเด็นนี้หรือเปล่าคุยเรื่องนี้ชัดเจนถ้าวันเสาร์เนี่ยนะครับเราได้ดูสเตทเมนต์ที่ท่านนายกพูดมา11ข้อนะครับไล่เรียงมาเลยว่าการละเมิดนี้มันเกิดจากฝั่งกัมพูชาที่ผิดสัญญาเรื่องเกี่ยวกับการเก็บกู้ระเบิดมีระเบิดที่มุ่งสังหารชีวิตเป็นระเบิดใหม่ที่วางหลังจากอะไรต่างๆนานาไล่มาก็เลยคุยกันว่าแต่
เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องอธิปไตยของไทยกับกัมพูชา อันนี้ผมเข้าใจ แต่ แต่ท่านอนุทินได้คุยโทรศัพท์กับโดนัลด์ทรัมป์เพื่อได้ยืนยันว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนพูดเอง แล้วท่านได้ยินเองจากหูเลยว่าเฮ้ยเราแยกเรื่องนะ ภาษีคือภาษีนะ ไทยกัมพูชาคือไทยกัมพูชานะแยกกัน คำถามคือที่ผมถามเมื่อกี้ถามคุณทีมไงครับว่า นายกอันวาอิบราฮิมมาพูดเนี่ยแล้วเขาโพสต์ลงใน X เนี่ยนายกรัฐมนตรีมาเลเซียมีเครดิตพอไหม เข้าใจ ที่เขาจะยืนยันว่าประธานาธิบดีทรัมป์ว่าอย่างนี้ โอเค ถูกไหม ผมอนุมานได้ว่า คือนายกเนี่ยคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะคืนวันศุกร์แล้ววันเสาร์ก็โพสต์ โอเค ถูกไหมฮะ นั่นแหละฮะที่ผมได้มีการคุยกันจริง ได้มีการคุยกันจริงได้มีการคุยกันจริง แล้วก็ได้มีการยืนยันจา แต่ ก การยืนยันเนี่ยคือนายกมาเลเซียเนี่ยมายืนยัน โอเคก็คือแยก สองคือเป็นการคุย2 ครั้ง วันแรกเนี่ยคุยทั้งท่าน โอเค ประธานาธิบดีทรัมป์ โอเค คุยทั้งท่านอันวาแล้วจนกระทั่งมันมีข่าวไง มันมีข่าวว่าเขาส่งหนังสือมาระงับ ผู้ อะไรอ การ ย่างเงี้ย รองอะไรผู้การ ท่านใช่ ผู้การค้าสหรัฐ ทูตการค้า ทูตการค้า ท่านนายกก็เลยโทรไปคุยกับท่านนายกอันวา ว่าไอ้ตกลงอย่างเงี้ยเราเป็นยังไงแยกใช่ไหมเขาบอกแยกเขาบอกงั้นท่านนายกก็ถามว่างั้นผมโพสต์ได้ไหมท่านนายกอันวาก็บอกโพสต์เลยท่านนายกก็ถามต่อว่าท่านอันวาโพสต์ด้วยได้ไหมท่านอันวาบอกได้เดี๋ยวผมโพสต์ แล้วสิ่งที่ทางด้านของท่านนิกรเดชออกมาบอกว่าทางด้านของผู้แทนการค้าสหรัฐรองผู้แทนการค้าสหรัฐออกมาบอกว่าเฮ้ยเราจะระงับเรื่องของการเจรจาภาษีจนกว่าไทยจะปฏิบัติตามปฏิญญาที่เซ็นเอาไว้ที่กัวลาลัมเปอร์ตกลงข้อความนี้จะถูกแก้ไหมฮะคือณวันนี้นะครับทางไทยเนี่ยก็ได้ทำหนังสือไปแจ้งเขาแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าหนังสือเนี่ยมาคนละช่วงเวลากับที่ท่านนายกคุยแล้วต้องเข้าใจว่าประเทศใหญ่เนี่ยเขาก็ทำงานเนี่ยต่างคนต่างทำต่างคนต่างทำหนังสือกับเวลาที่คุยกันเนี่ยมันมาคนละเวลากันใช่ว่าไปแต่สุดท้ายท่านยืนยันว่าแยกกัน2เรื่องนะผมจะได้จบประเด็นนี้ก็คือแยก2เรื่องไม่ใช่แค่ท่านนายกเรายืนยันนายกมาเลเซียก็ยืนยันโอเคงั้นผมจบประเด็นนี้อาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงแล้วก็การบาลานซ์อำนาจระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเราต้องทำยังไงในฐานะคนกลางเอาใจคนใดคนหนึ่งมากเกินไปอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่พอใจคือวันนี้เราต้องทั้งผลักและทั้งดึงนะผลักก็คือหมายถึงว่าบทบาทของสองมหาอำนาจตรงนี้ก็ต้องไม่เข้ามาก้าวก่ายในเรื่องตรงนี้มากเกินไปนะฮะเดียวกันเราก็ต้องดึงไว้เพราะถ้าเราดึงฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราเสียดุลแล้วเพราะนั้นทั้งสองอำนาจคือสหรัฐอเมริกาและจีนเนี่ยเราต้องใช้ยุทธวิธีแบบนี้นะถามว่าทำไมเราต้องทั้งผลักและทั้งดึงเพราะว่าในกระบวนการของมาตรการทางระหว่างประเทศเนี่ยนอกจากเรื่องการเมืองแล้วมันมีเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันมีทั้งมาตรการที่เป็นทางเศรษฐกิจโดยตรงเลยและมาตรการอื่นที่ไม่ใช่มาตรการทางภาษีครับซึ่งอันนี้คือกระบวนการที่เราต้องไปพิจารณาด้วยอย่างวันนี้กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราเป็นประเทศที่เราได้ดุลการค้าเขาถึงประมาณ 1.2 ล้านบาทเราส่งออกมากกว่าที่เรานำเข้าจากเขามากกว่าที่นำเข้าเขาในขณะที่จีนเนี่ยเราขาดดุลการค้าประมาณ 1.6 ล้านบาทอันนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะอย่างนั้นเราเทไปที่สหรัฐมากกว่าจีนได้ไหมก็ไม่ได้นะเพราะสุดท้ายถ้าเป็นแบบนั้นถ้าว่าเราดึงสหรัฐเข้ามาแล้วเราก็จะเกิดการเสียสมดุลนะกับมหาอำนาจอีกฝั่งหนึ่งคือจีนแต่ขณะเดียวกันถ้าเราผลักสหรัฐออกไปจีนก็เข้ามาแล้วก็ได้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากกว่าเราหลายคนบอกว่าวันนี้ต้องสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจหรือกระจายความเสี่ยงอันนี้ถูกต้องครับนะต้องกระจายไปจีนไปรัสเซียไปอินเดียไปตะวันออกกลางไปอะไรต่างๆอันนี้ถูกต้องแต่ณวันนี้แม้ว่าจะรวมประเทศเหล่านั้นแล้วเนี่ยยังเท่ากับดุลการค้าสหรัฐแค่ 30%คือยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะฮะที่เราได้เปรียบสหรัฐเพราะนั้นเราจะทิ้งสหรัฐเสียทีเดียวก็ไม่ได้แต่เดียวกันเนี่ยเราก็จะไปตามสหรัฐทั้งหมดก็ไม่ดีนะดังนั้นวันนี้เนี่ยผมว่าคงต้องพิจารณาแยกส่วนเป็นประเด็นเป็นเรื่องไปในสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้ตัดสินใจอะไรได้คนเดียวนะครับเราดูเหมือนว่าบทบาทประธานาธิบดีนั้นสามารถตัดสินใจตกลงอะไรได้คนเดียวเอาก็จริงเขามีกลไกอื่นมีสภามีพรรคการเมืองมีอะไรต่ออะไรกลุ่มทุนเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องพยายามที่จะบาลานซ์หรือมีกลไกอื่นในการเชื่อมต่อนะไปยังสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับและต้องทำความเข้าใจถึงการเมืองภายในสหรัฐด้วยนะว่าเขามีตัวแสดงเนี่ยใครบ้างแล้วเราจะไปเจาะไปเข้าอะไรยังไงบ้างนะในขณะเดียวกันจีนนะครับซึ่งก็เป็นมหาอำนาจที่อยู่ใกล้เรานะครับมากกว่าตรงนี้เราก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันนะและจีนอย่าลืมว่าอดีตก็คือแบ็กอัพของกัมพูชานะครับวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องเป็นคู่ขัดแย้งกับทั้งสหรัฐกับทั้งจีนนะครับเพราะว่าเราเป็นคู่ขัดแย้งกัมพูชาอย่างเดียวเนี่ยก็แก้ปัญหากันวนเวียนแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปสร้างความเป็นคู่ขัดแย้งใหม่กับทั้งสองมหาอำนาจนะแต่ดึงสองมหาอำนาจเข้ามาและเดินก็ต้องผลัก
อย่าให้เข้ามาก้าวไก่ในประเด็นปัญหาไทยกัมพูชามากนัก เพราะมันเป็นเรื่องที่เรากับกัมพูชาต้องแก้กันเอง อันนี้คือสิ่งที่ต้องเป็นจุดยืนของเราที่ชัดเจน บาลานซ์ ต้องบาลานซ์ นะครับ คือทั้งผลักและทั้งดึง งั้นผมถามต่อเลยนะฮะ ครับ อาจารย์โทษนะฮะเราเป็นนักวิชาการเราสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เนาะ ครับ อาจารย์ให้เครดิตคุณเซนมากน้อยแค่ไหนฮะในการที่เขาออกมาพูด ครับ หรือว่าโพสต์ ผมคิดว่าเครดิตสำหรับฮุนเซนในสายตาระหว่างประเทศนั้นแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะแต่ฮุนเซนนั้นพยายามที่จะรักษาฐานอำนาจภายในกัมพูชา เพราะฮุนเซนเองก็ไม่ได้มีภาพออกมาภายนอกเนี่ยจะเหมือนว่าคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ข้างในนี่ก็ไม่ได้คุมได้ทั้งหมดนะครับการที่จะต้องต่อท่ออำนาจไปยังฮุนมาเน็ตต่างๆ เหล่านี้นะครับเพื่อเสริมฐานความแข็งแกร่งให้กับตระกูลฮุนต่อไปต่างๆมันก็เป็นสิ่งที่เขาก็ต้องพยายามโยงผลประโยชน์ทางการเมืองและเศรษฐกิจเนี่ยนะต่างๆของเขาแต่ว่าในภาพรวมประเทศผมว่าไม่ได้เป็นภาพที่เชิงบวกอะไรเลย โอเค นะดังนั้นวันนี้เราต้องฉายภาพว่ากัมพูชานั้นไม่ได้เป็นรัฐที่ถูกรังแกแต่ว่านั่นคือรัฐอาชญากรรมที่มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในมากมายมีเรื่องสแกมเมอร์มีอะไรต่างๆที่เป็นปัญหากับนานาชาติกับชาวโลกนะไม่ใช่เฉพาะแค่ประเทศไทยเท่านั้น ที่ผมถามประเด็นนี้อาจารย์เพราะ ครับ อะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าท่านโฆษกพูดเมื่อสักครู่นี้บอกว่าคุณเซนเขาต้องการให้เราเปิดด่าน อันนี้ยืนยันใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้ต้องการให้เราเปิดด่านก็ต้องครับ แต่เราก็ไม่เคย ถูกต้องไหมฮะ ใช่ ไม่เคยแต่ประเด็นคือล่าสุดเองนะมีคลิปด้วยใช่ไหมครับอันนี้เราปล่อยบางช่วงบางตอนไม่ให้รู้ว่าท่านได้พูดอะไรบ้างนะครับซึ่งหนึ่งในประเด็นที่คุณเซนพูดก็คือว่าเขาบอกให้ไม่ต้องเปิดด่านเราก็อยู่ได้เป็น100 ปีประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค้านผมถึงถามอาจารย์ยุทธพรว่าเอ๊ะ ครับ ตกลงท่านโฆษกบอกว่าเขาขอให้เราเปิดด่านก่อนหน้านี้แต่สุดท้ายตอนนี้บอกว่าเฮ้ยเราไม่ขอไทยเปิดด่านนั้นเราปิดด่านปิดไปเลยจะได้รู้เลยว่าเราอยู่ของเราได้มีบางช่วงบางตอนไหมฮะอ่ะเปิดครับ รัฐตั้งปิดไทยบัดตัวแดนมาขมายเหมือนได้กัมพูชีเหมือนได้แต่สมบัติที่หายบาดสันเจ็ดไทยบัดบร้อยชนำทิศเกาะขมายเหมือนงอบได้โดยจงกรอยนี่ในยุครันไทยไทยในยุครันไทยไทยนี่เย้มันติ๊กปีเชียงปีดองนะมันบางจรอกเนี่ยนำเปียกองตอบเจงมอกนี่ยื้อชระดองรถดอดไงเด็กยมคณะยมปฏิกรรมรถมันไตกาปีจิตบ้านนี่ยื้อท่าขนมมวยชีวิตนี่มันจอจ้าได้คาดเลอเรื่องบางประเด็นบ้านยมคณะยมเตียงม้าด่าเฟซบุ๊กท้าซ้อมเอาไทยบัดมาเลยชนะหรือปรามเลยชนะทีหายขยมส้มไปเจ๊ขยมไปช่างได้คาดจมพวกสมนาก็ได้ระบอกพิธีกัมพูชีบ้านปรมแดนไทยกัมพูชีไทยโปรเกเนบ้าเกเนบัดยืงกลมแต่ส้มบ้ากลมเท่าเท่าเพราะเรื่องนั้นยืงบ้านดังต่อคดีหายยืงมันไม่ได้บัดที่กีเนี่ยบัดโกนเศร้าในเลือกีเหตุไอ้บ้านยืงตึงวอสมกีสมจูนซาตึงธนาดังนอมไทยมันท่าซิวิลมันท่ากองทัพกัมพูเชียมันเธอเท้าแต่ส้มเอาไทยบ้างจะรอผมนายดิโอเคเราทำตามกฎหมายอย่างเดียวเราไม่ได้สนใจว่าทางฝ่ายกัมพูชาจะคิดอย่างไรนะครับเราทำตามหลักการแล้วทำตามกฎหมายอย่างที่วันนี้ผมมีคนบอกว่าให้ปิดด่านถ้าใครอยากจะปิดก็ปิดไปเลย100 ปี 500 ปีนะมาสะท้อนอะไรต่อเรื่องการทำงานก็สื่อมวลชนคงคิดได้นะว่าเขาหมายความว่ายังไงแต่หมายความว่าถ้าฝากสื่อมวลชนไปลองไปดูรายละเอียดใน JDC ดีๆนะใน JDC เนี่ยเขาจะงดการพูดที่ยั่วยุแล้วก็ต้องแสดงความมุ่งมั่นที่จะไปสู่สันติภาพแล้วการที่เขาพูดอย่างนั้นเขามุ่งมั่นหรือไม่นะครับส่วนตัวผมเองที่ผมเคยพูดว่าไม่ต้องมาคุยกับผมแล้วเพราะว่าก็ประชาชนคนไทยนะไม่ต้องการเพราะฉะนั้นผมก็บอกผมไม่พูดเรื่องการปิดด่านก็ผมก็ตอบไปตามที่คนไทยความรู้สึกของคนไทยหรือว่าความเห็นของคนไทยความต้องการของประชาชน
เพราะฉะนั้นผมต้องทำตามความต้องการประชาชนและอย่างหนึ่งก็ในเมื่อทางคุณเซนบอกว่า100 ปีไม่ต้องเปิดผมก็สบายใจว่าชีวิตนี้ผมคงไม่ต้องคุยกับผมเรื่องเปิดด่านแล้วนะครับ นี่ฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะนี่คือเราเอาคลิปมาต่อกันเลยนะครับก็เห็นฮุนเซนเขาพูดเนาะปิดไปร้อยปีก็ได้ก็ปิดไปเลยเราไม่เคยปล่อยประเทศไทยเป็นคนปิดถ้าคุณจะเปิดคุณก็เปิดเราจะไม่ลดศักดิ์ศรีของตัวเองไปขอให้คุณเปิดท่านพลเอกนัทพลก็นะท่านบิ๊กเล็กก็สบายใจเลยบอกก็ไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาเจรจาแน่นอนฮะคุณผู้ชมครับมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พูดไม่จริงงั้นผมยังไม่ถามทางรัฐบาลนะเพราะเดี๋ยวกลายเป็นว่ารัฐบาลก็จะมามีประเด็นขึ้นมาอีกแต่ถามนักวิชาการดีกว่าเขาต้องการให้เปิดด่านเต็มที่เลยใช่ไหมคุณเซนเนี่ยพูดเอามีมไม่ใช่พูดเอามันนะพูดเอามีมคือต้องการให้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ไปเผยแพร่ต่อในบรรดาประชาชนชาวกัมพูชาเพื่อเรียกคะแนนนิยมของตัวเองไอ้เรื่องจริงนะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องเอาโลกนะล้อมกัมพูชาแต่อย่าให้โลกนะมาล้อมไทยล้อมกัมพูชาเพราะว่าวันนี้กัมพูชาเขาคิดว่าเขาไม่เปิดด่านกับเราเนี่ยเขายังมีทางออกอื่นมีทางออกกับเวียดนามมีการลงทุนจากจีนหรือล่าสุดพยายามไปดึงสหรัฐอเมริกามาเพราะเราต้องเอาโลกเนี่ยล้อมกัมพูชาแต่อย่าเอาโลกล้อมไทยไงแต่ถ้าวันนี้เราพยายามที่จะไปทะเลาะมานั่นนู่นนี่นั่นโน่นกลายเป็นโลกเนี่ยจะมาล้อมไทยแทนอาจารย์คิดว่าทำไมเขาถึงอยากให้เปิดด่านถึงแม้ปากเขาจะบอกว่าเขาไม่เปิดนะอยากให้เปิดนะทำไมถึงคิดว่าเขาอยากให้เปิดอย่าลืมว่าการค้าไทยกัมพูชาเนี่ยส่วนใหญ่มันอยู่ที่เรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคประจำวันการค้าชายแดนนะครับและยังไม่รวมถึงเศรษฐกิจใต้ดินทั้งหลายนะครับบรรดาสแกมเมอร์คอร์เซนเตอร์คาสิโนเอาตรงๆนะฮะอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวถามแน่นอนนะสแกมเมอร์เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการจะให้เปิดด่านนะเพราะทุกอย่างเขาต้องอาศัยการหล่อเลี้ยงตรงนี้นะแม้กระทั่งเราดูเส้นทางของสแกมเมอร์ทำไมสแกมเมอร์ต่างๆในปฏิบัติการกัมพูชาสุดท้ายต้องมาพัวพันในประเทศไทยเพราะไทยคือเกตเวย์ที่จะออกไปสู่นานาชาติได้ไงเป็นฐานฟอกเงินด้วยหรือเปล่าประเทศไทยก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคือมันเป็นประตูทางออกคือเขาเองนะไม่ได้มีประตูทางออกก็ต้องมาอาศัยประตูทางออกจากเราท่านโฆษกครับคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสังคมก็คงตั้งคำถามกับรัฐบาลชุดนี้ว่าจะจัดการเรื่องของสแกมเมอร์กี่โมงนะครับและท่าทีของรัฐบาลเองดูเหมือนอักพอพูดถึงเรื่องสแกมเมอร์ท่านนายกก็มีการเดินหนีหลายรอบก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้านี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกด้วยนะครับในเมื่อท่านโฆษกมาตรงนี้แล้วผมถามไปตรงๆแล้วคือทำไมไม่จัดการสแกมเมอร์แบบจริงๆจังๆแบบเต็มที่เต็มร้อยอย่างที่ประชาชนคาดหวังโอเครายชื่อเองก็ดีเราถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่งฟอกเงินเองก็ดีแหล่งฟอกเงินชั้นนำเลยนะฮะมีเส้นทางการเงินต่างๆมันมีคนไทยอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่าท่านพอจะให้ข้อมูลได้ไหมครับได้ครับก็ประเด็นนี้นะครับที่ถามมาเนี่ยผมก็ต้องถามนิดนึงว่าตัวชี้วัดที่บอกว่าจับแบบไม่จริงจังเนี่ยตัวชี้วัดเนี่ยคือตัวไหนตัวชี้วัดที่คิดว่าถ้าทำปุ๊บคิดว่านี่ใช่เลยคือตัวไหนอย่างน้อยรายชื่อมีต้องมีคนไทยอยู่ด้วยหรือเปล่าที่เกี่ยวข้องกับพวกเส้นทางการเงินต่างๆอันนี้ที่ผมถามไว้นะครับเพราะว่าประเด็นสแกมเมอร์เนี่ยมันมีทั้งประเด็นที่เป็นสแกมเมอร์จริงแล้วก็เป็นประเด็นที่มันเป็นเรื่องการเมืองนะครับที่ผมคิดว่ามันอาจจะต้องมาแยกจากกันตลอดระยะเวลาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยได้ข้อมูลรัฐบาลเนี่ยดำเนินการมาตลอดเวลาเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าข้อมูลเนี่ยไปสู่ประชาชนเนี่ยมากพอสมควรแต่ความรู้สึกเนี่ยผมก็ยอมรับนะว่าความรู้สึกของประชาชนก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันจริงหรือเปล่ามันตัวเล็กเกินไปหรือเปล่าผมยกตัวอย่างนะครับอย่างพรรคที่เป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้เขาก็ไปเขียนใน Facebook บอกว่าการเป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้เขาสามารถปราบสแกมเมอร์ไปได้ 40% มูลค่าที่เขาสามารถจับกลุ่มได้เนี่ยความเสียหายประมาณ 14,500 ล้านต่อปีนะครับอันนี้คือผลงาน2 ปีของเราเนี่ยเรามาถึงเนี่ย30ณวันที่35ที่ฟังจากกระทรวงที่ฟังจาก DSI จับมาเนี่ยนะครับเราจับได้มูลค่าประมาณสัก 35,000 ล้าน 35,000 ล้านนี่เล็กน้อยไหมไม่น้อยครับไม่น้อยรายใหญ่แล้วรายใหญ่ด้วยเงินหมุนเวียนเนี่ยเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านก็มีจับ2เคสเนี่ยก็ 35,000 ล้านแล้วนะครับในระยะเวลา35 วันเรามาถึงเนี่ยเราจับลียงพัฒน์อดีตสวกัมพูชาที่เขามีความพยายามจะจับกันมานานเท่าไหร่เนี่ยที่เขากล่าวหาว่าอดีตสวกัมพูชามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องสแกมเมอร์เรื่องคดีต่างๆในไทยเนี่ยมากบดานอยู่ในไทยเนี่ยเราจับได้ภายใน30 กว่าวันนะครับจับ
ยึดทรัพย์เพิ่มได้อีก400 ล้าน ในยงพัฒน์นะครับ เราอายัดทรัพย์สสที่เป็นหนึ่งในข้อกล่าวหา ถามว่าโผมาเยอะไหมชื่อมีเยอะไหมผมคิดว่าเราได้เห็นน่ะแต่คำถามที่เราต้องถามต่อนะว่าโผเนี้ยมันนำไปสู่อะไร ถ้าเราดูจากโผเรามีหลักฐานพยานมันจับได้ครับแต่ถ้าเราดูจากโผแล้วมันไม่มีหลักฐานพยาน เราจะไปจับเขาวิธีไหนผมก็มักจะยกตัวอย่างนะไอ้โผสแกมเมอร์เนี่ยผมก็ถามตอบกลับไปว่าเคยเห็นผังล้มเจ้าปะผังสแกมเมอร์เนี่ยเคยเห็นผังล้มเจ้าปะเมื่อ 5-6 ปีก่อนน่ะที่เขาแชร์ผมก็ต้องถามว่าเวลาเราเห็นผังนั้นเราเชื่อปะถูกไหมครับแน่นอนมีคนที่เห็นปุ๊บบอกไม่เชื่อเลยแน่นอนมีคนที่เห็นปุ๊บบอกเอ้ยน่าสงสัยแล้วคำถามคือจากผังนั้นจับใครได้ยังผ่านมากี่ปีถูกไหมฮะเพราะคนเขียนเขียนได้วันที่ผังออกมาเนี่ยอารมณ์สังคมเป็นแบบหนึ่งพอคนไปถามคนเขียนว่าเอาผังนี้มาจากไหนบอกว่าเอามาจากข่าวต่างประเทศที่ไม่ได้มีแหล่งที่มาชัดเจนด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับสิ่งที่เราบอกเรากำลังจะอธิบายว่ารัฐบาลเนี่ยมีความพยายามเต็มที่วันนี้เรามีผลงานเชิงประจักษ์ในการกำจัดสแกมเมอร์เป็นตัวเลขที่ผมเล่าให้คุณทิมฟังครับแต่ถ้าจะพูดถึงประเด็นการเมืองครับว่าอ้าวสแกมเมอร์การเมืองท่านบอกว่าเป็นสแกมเมอร์ของจริงกับสแกมเมอร์การเมืองผมสงสัยนิดนึงว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วมันคืออะไรฮะสแกมเมอร์คือประเด็นเนี่ยแล้วผมก็มักจะตั้งคำถามถึงคนที่บอกว่าเขามีข้อมูลแล้วเราก็พยายามขอข้อมูลนะให้ไหมฮะท่านนายกก็ขอข้อมูลนะครับตอนแรกก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะเอามาให้หลังจากนั้นก็ไม่มาแล้วก็บอกว่าไม่ใช่หน้าที่อย่างเงี้ยคือคนที่มีข้อมูลเนี่ยคือคนที่มีข้อมูลเนี่ย DSI เนี่ยนำไปสู่การยึดทรัพย์ได้นะครับแต่คนที่บางครั้งเนี่ยคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยแต่ไม่ส่งข้อมูลเนี่ยมันดำเนินการยากมากเราหาข้อมูลได้ไหมฮะก็หมายถึงทางรัฐบาลพยายามหาข้อมูลในสิ่งที่คือวันนี้ไม่ใช่ไม่หาวันนี้ก็พยายามหาครับแต่ถ้ามันหาไม่เจอคือมันไม่เจอถูกไหมฮะคือก็ถ้ามันหาไม่เจอแล้วมันจะไปให้รัฐบาลบอกว่ารัฐบาลหาเจอมันก็เป็นไปได้ยากแต่ตัวไหนที่เราได้ข้อมูลยกตัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไงว่าเอามีนักการเมืองนะมีสสไม่ใช่อดีตด้วยนะสสปัจจุบันนะที่เขาให้ข้อมูลมาแล้วเจอเส้นเงินเจอปุ๊บอายัดทันทีก็มีอย่างนี้เป็นต้นพอจับได้ก็บอกว่าเขาตัวเล็กแต่ก่อนจะจับได้ก็ถามว่าทำไมไม่จับอย่างนี้คือตัวชี้วัดเนี่ยคือตัวชี้วัดจริงๆหรือว่าการเมืองถูกปะอันนี้ผมก็ชวนตั้งคำถามได้ดีผมก็ชวนคิดเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกนี่ไงมีชื่อนี้มีอักษรย่อแบบนั้นแบบนี้ถูกไหมฮะแล้วผมก็เห็นพูดเนี่ยมีอยู่1 คนเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยเป็นสสนะชื่อย่อชอช้างใช่ไหมพูดมาทำไมไม่จับเพราะเป็นพรรคร่วมใช่ไหมพอจับปุ๊บพออายัดทรัพย์ปั๊บบอกเป็นตัวเล็กอ้าวแล้วถ้าเป็นตัวเล็กแล้วคุณพูดทำไมตอนแรกถูกไหมคือเราได้มีการถ้าเป็นตัวเล็กอย่างที่เขาอ้างมันมีการสืบไปถึงว่ามันมีตัวใหญ่จริงหรือเปล่าเส้นเงินมันไปถึงไหนเขาสืบหมดครับณวันที่ท่านนายกมานะครับผมเรียนเลยว่าตอนท่านนายกประชุมแล้วก็ตำรวจก็มาทั้งทีมนะครับตำรวจเนี่ยขอตั้งกรรมการเพิ่มอีก8 คณะจากกลไกเดิมที่มีอยู่แล้วเพราะตำรวจบอกว่ากลไกเดิมที่มีที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานของเขายังเกิดความยากลำบากขอตั้งเพิ่มอีก8 คณะนี่คืออะไรนี่คือกลไกที่มันมีมาก่อนหน้านี้มันยังไม่รองรับการทำงานที่มันฟังก์ชันทั้งหมดงั้นผมถามนี้เพิ่มเติมได้ไหมฮะมีชื่อลอยมาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับชาวต่างชาติที่มีเปิดบริษัทอันนู้นนี่นั่นแล้วอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องคือมันไม่มีหลักฐานไปถึงเขาคือยกตัวอย่างที่เขาพูดชื่อกันบ่อยๆทุกคนที่กล่าวหามาเนี่ยเราตรวจเส้นเงินหมดครับการตรวจเส้นเงินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตำรวจด้วยที่ตรวจเส้นเงินธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องตรวจเส้นเงินกลต.ก็ต้องตรวจเส้นเงิน
นะครับกลตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือก่อนหน้านี้นะไม่เคยจับคริปโตได้นะฮะแต่พอรัฐบาลเนี่ยเราก็ไปคุยกับ Binance ให้ Binance เนี่ยมาช่วยจับนี่เราก็จับคริปโตได้เราก็จับคริปโตได้แต่จะถามว่ามูลค่าโอ้โหดูสิอเมริกาเขาจับคริปโตได้เท่านั้นเท่านี้เท่านู้นคำถามก็คือถ้าเทียบกับ Market Cap อ่ะเรากับอเมริกามันต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงอ่ะนะครับฉะนั้นถ้าบอกว่าอเมริกาจับได้500,000 ล้านของเราจะต้องจับได้3 ล้านเท่ากับงบประมาณประเทศเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะ Market Cap มันต่างกันโอเคอาจารย์ขออนุญาตท่านโฆษกนะอาจารย์ยุทธพรฟังแล้วเรื่องของสแกมเมอร์เป็นอีกหนึ่งโจทย์ใหญ่ถูกต้องไหมครับแล้วอาจารย์ฟังที่ท่านโฆษกพูดเนี่ยอาจารย์คิดยังไงตรงๆคือวันนี้เรื่องสแกมเมอร์เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าถูกเอามาโยงกับการเมืองนะครับแล้วผมคิดว่าจะเป็นประเด็นสำคัญในเวทีเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะในเวทีเลือกตั้งนอกจากเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรต่างๆแล้วเนี่ยผมว่าเรื่องสแกมเมอร์เรื่องทุนเทาเรื่องการเมืองสีเทาเรื่องไทยกัมพูชาอันเนี้ยจะเป็นคำถามที่ถูกถามทุกพรรคนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการเคลียร์ให้ชัดเลยนะว่าอันไหนสแกมเมอร์การเมืองอันไหนสแกมเมอร์จริงก็ต้องจัดการเพราะนี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยแล้วก็คนทั้งโลกเลยนะครับแล้วโดยเฉพาะเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยอันที่จริงเนี่ยเดิมมันมีอยู่แล้วละปัญหาเนี้ยก็มีการพยายามแก้กันมาในทุกยุคทุกสมัยแต่มันมาถูกโฟกัสหรือพูดถึงเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาไทยกัมพูชานะแล้วมันเชื่อมโยงมาถึงเรื่องนี้นะว่ามีบรรดานักสแกมเมอร์ทั้งหลายนะครับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติอะไรต่างๆเหล่านี้ที่แฝงตัววิ่งไปวิ่งมาระหว่างกัมพูชาประเทศไทยเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเนี่ยเราก็อยู่นิ่งไม่ได้เลยครับว่าเอาละจะต้องจัดการอย่างไรที่จะทำให้เรื่องนี้มันชัดเลยว่าในกระบวนการเหล่านี้นับจากนี้ไปเราจะแก้ปัญหายังไงให้เกิดความโปร่งใสหน่วยงานราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายกระบวนการยุติธรรมเหล่านี้ต้องได้รับการไขน็อตเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันละหลวมนะครับกับเรื่องของการที่แก้ปัญหาเหล่านี้อาชญากรรมข้ามชาติก็ดีหรือในประเทศก็ดีนะครับถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐให้ความร่วมมือเกิดไม่ได้แสดงว่าต้องมีคนไทยอยู่ในกระบวนการท่านมีคนไทยไหมต้องมีแน่นอนครับแล้วมีเยอะกว่าที่เราเข้าใจต้องมีแน่นอนคืออย่างที่เรียนนะครับว่าวันนี้นะครับผมเชื่อว่าก่อนจนจากวันนี้ไม่ใช่จากวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยจนกระทั่งไปถึงวันเลือกตั้งอ่ะท่านก็จะเห็นพี่ทีมก็จะเห็นจับอีกเยอะและจริงๆเนี่ยก็ยังเข้าใจว่าก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องกับแวดวงการเมืองอีกพอสมควรแสดงว่าจะมีมากกว่าที่เขาที่เขาเห็นแล้วเขาก็กำลังตามแล้วก็กำลังตามอยู่นะครับผมว่ามีแน่นอนคือผมเรียนอย่างนี้เพราะว่าช่วงที่แล้วถามว่าไอ้เรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยเอามากบสแกมเมอร์หรือไม่ผมคิดว่าไม่ใช่เพราะไทยกัมพูชาเนี่ยมันเป็นคือมันไม่มีใครเอาเรื่องแบบเนี้ยเพื่อจะไปกบอะไรหมายถึงฝั่งนู้นใช่แต่ผมคิดว่าสแกมเมอร์เนี่ยนะครับสแกมเมอร์เนี่ยที่เกิดขึ้นในไทยเนี่ยที่เป็นวาระเนี่ยเป็นเรื่องเดียวเลยที่ใช้กล่าวหารัฐบาลแล้วเนี่ยมันดูมีน้ำหนักคือพูดแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าคนเห็นคือต้องเข้าใจว่าเวลาเรื่องนี้คนตัดสินละถ้าพูดถึงสแกมเมอร์วันนี้นะถ้าพูดถึงสแกมเมอร์นะถามเลยว่าคิดถึงใครคือสังคมถูกทำให้เชื่อไปแล้วว่านี่คือสแกมเมอร์ถูกไหมฮะแล้วทำไมเธอไม่จัดการแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะทำให้มันคลุมเครืออยู่อย่างเงี้ยหลักฐานมีหรือไม่มีไม่รู้แต่ฉันก็จะพูดให้มันคลุมเครือเพราะที่ผ่านมาตั้งแต่ท่านนายกมาเนี่ยโผล่ขึ้นตลอดนะครับก็จะมีหลังๆมาพอมาสะดุดคือเดินหน้าสันติภาพกัมพูชาเนี่ยเอาละเริ่มโดนละสแกมเมอร์เนี่ยโดนละจนตอนหลังเขาถามว่าอุ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คือเอาการเมืองใช่ไหมอันนี้คือสแกมเมอร์การเมืองใช่ไหมคือตัวจริงที่จับได้เนี่ยไม่นับเขานับไหมล่ะเขานับเป็นผลงานไหมล่ะว่าจับได้เท่าไหร่เขานับเป็นผลงานไหมไม่นับ ถูกไหมเพราะเขาอยากจะให้แค่ใครที่โดนจับเท่านั้นเองคือตั้งแต่เกิดเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยมันมีหลายอย่างที่คลุมเครือแล้วสังคมยังต้องการคำตอบถูกเรื่องสแกมเมอร์อันหนึ่งละอีกเรื่องคือใครสั่งหยุดยิงมีไหมนะครับ
ตรงเนี้ยนะแม้กระทั่งคนพูดเนี่ยคืออดีตแม่ทัพภาค2เนี่ยก็ออกมายอมรับภายหลังบอกไม่มีใครสั่ง ก็จบที่ตัวท่านเอง แค่การหารือแต่ไปถามนะครับคนเชื่อละว่าต้องมีคนสั่ง ไปสำรวจกี่สำนักนะครับก็คนก็บอกต้องมีคนสั่ง ก็คนพูดเองยังบอกเราไม่มีใครสั่ง แต่คนเชื่อไปแล้วไงเพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องเคลียร์ให้ชัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น กระทรวงกลาโหมกองทัพไปสืบหาข้อเท็จจริง มีก็เดินหน้าต่อใครสั่งก็ต้องเป็นความผิดแหละครับไม่มีเรื่องนี้จะได้จบไปว่า ก็ไปสืบหาแล้วข้อเท็จจริงมันไม่มีใครสั่งจริงก็จะได้จบ เช่นเดียวกับเรื่องสแกมเมอร์วันนี้เราได้ยินรอดู7รายชื่อโอเค 7รายชื่อคนไทยการเมืองที่เกี่ยวข้องก็จนวันนี้ยังไม่เห็นเลยสักรายชื่อหนึ่งมีไหมฮะผมเห็นนะผมเห็นนะแต่7รายชื่อเหรอฮะผมเห็น7รายชื่อที่เขาไปโพสในโซเชียลอ่ะแต่เป็นแอคเคาท์ผีหมดเลยนะแล้วก็ใส่ชื่อมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคือผมดูเนี่ยคือผมเห็นรายชื่อแล้วมันจะไปเชื่อได้ยังไงอ่ะเพราะแต่ละคนเป็นฝั่งตรงกันข้ามทางการเมืองหมดเลยอ่ะโอเคเพราะนั้นคนที่กล่าวหา7รายชื่อถ้ามีหลักฐานโปรดเปิดเผยเลยผมว่าสังคมรอดูอยู่วันที่มี7รายชื่อนะครับท่านนายกสั่งกระทรวงต่างประเทศด้วยให้ทำหนังสือไปถามนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ว่า7รายชื่อที่พูดคือใครจนสถานทูตเกาหลีต้องออกมาบอกว่าไม่เคยพูดอ้าวแต่คนเชื่อไปแล้วไง7รายชื่อมี7รายชื่อเพราะนั้นต้องกลับไปถามคนจุดประเด็นน่ะว่าเปิดได้หรือยัง7ถามแล้วผมเคยถามอ่ะครับเขายังไม่บอกผมนะเขามียังเขาส่งให้ดูยังก็บอกว่าออฟเรคคอร์ดครับออฟเรคคอร์ดขอดูหน่อยยังไม่บอกออฟเรคคอร์ดก็ยังไม่บอกใช่ไหมโบออฟเรคคอร์ดเราพยายามถามเนาะอันนี้เราก็ยังพยายามถามใช่ไงแต่ผมถึงบอกไงว่ามีถ้ามีเนี่ยอยากให้โชว์จริงครับจะได้เคลียร์โชว์แล้วก็มีหลักฐานก็ดำเนินคดีจะได้เคลียร์มีบางคนเคยบุกไปพักด้วยนะครับเคยบุกไปพักแล้วก็เรื่องราวใหญ่โตทำเรื่องราวใหญ่โตเขียนจดหมายมาฉบับหนึ่งขอเจอคุณเนวินแต่ไม่ได้มีเรื่องอะไรคุยแต่จะขอคือทำมาเนี่ยแล้วใส่มาบอกมีหลักฐานมีอะไรตัดข่าวตัดแปะเราก็อยากเห็นหลักฐานอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันเป็นความต้องการที่ชอบทำเนาะเราก็อยากเห็นหลักฐานเหมือนกันนะครับอันนี้ทางด้านท่านโฆษกอธิบายแบบนี้ครับแต่ผมขออนุญาตเอาละเรื่องนี้ประมาณนี้ก่อนแต่ผมขอไปที่เรื่องของการเมืองนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ถามท่านโฆษกว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณวราวุฒิศิลปะอาชาจะมาอยู่กับภูมิใจไทยใช่หรือไม่ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์ยุทธพรเข้าประเด็นนะฮะขอตีหัวเข้าบ้านเลยครับคือด้านการเมืองก็ร้อนแรงนะครับคุณผู้ชมครับคดีของคุณทักษิณนะอัยการสูงสุดก็มีการอุทธรณ์คดีมาตรา112แล้วก็มีคำพิพากษาออกมาให้คุณทักษิณจ่ายภาษีกว่าอันนี้คือศาลฎีกานะฮะอีกศาลหนึ่งเนี่ยบอกว่าจ่ายภาษี 17,000 ล้านบาทอันนี้คือมันมีการมองนะฮะในกูรูทางด้านการเมืองหรือผู้สันทัดกรณีก็บอกมันเป็นการที่จะสกัดกั้นเพื่อไม่ให้คุณทักษิณได้ออกมาในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งหรือเปล่าอาจารย์มองไหมครับคือถ้ามองในเชิงกฎหมายก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันนะเพราะว่าอำนาจก็เป็นของอัยการสูงสุดดุลพินิจนะครับที่อาจจะไม่ต้องทำตามกรรมการก็ได้แล้วเป็นเรื่องความผิดนอกราชอาณาจักรและในอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าศาลฎีกาก็สามารถจะกลับแก้นะครับสิ่งที่ศาลชั้นต้นเนี่ยได้พิจารณาได้เหมือนกันแต่พอมองในมุมการเมืองเนี่ยคอการเมืองเขาก็บอกทำไมมันออกมาในช่วงเวลาที่มันใกล้เคียงกันแล้วเป็นช่วงเวลาที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะกำลังจะเข้าสู่กระบวนการของการยุบสภากำลังจะไปสู่การเลือกตั้งนะมีประเด็นต่างๆที่เป็นมรสุมการเมืองเนี่ยเกิดขึ้นมากมายในช่วงนี้นะมันก็เป็นสิ่งที่คอการเมืองเขาก็จินตนาการกันไปได้นะว่าเกี่ยวข้องหรือไม่อะไรอย่างไรกับการเมืองซึ่งอันนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นหลักฐานในการพิสูจน์ได้หรือว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวแต่ว่าผลกระทบอันนี้มีแน่นอนมีใช่ไหมอันนี้ผลกระทบมีแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าคุณทักษิณจริงอยู่อาจจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งอะไรในพรรคเพื่อไทยแต่เป็นผู้นำจิตวิญญาณเป็นผู้นำจิตวิญญาณแล้วคุณทักษิณคือสัญลักษณ์ที่สำคัญเพราะนั้นวันนี้เนี่ยภายใต้ระยะเวลา3 เดือน 4 เดือนใน MOA เนี่ยแล้ววันนี้ก็เหลือประมาณแค่2 เดือนแค่นั้นนะครับฐานเสียงระดับพื้นที่เนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยได้ขยับอะไรกันได้มากนักเพราะทุกพรรคเขาก็ต้องใช้ทางลัดกันหมดนะเราเห็นปรากฏการณ์ในการย้ายขั้วย้ายค่ายข้ามขั้วเลือดไหลเข้าเลือดไหลออกอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายดังนั้นพอเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ความเชื่อมั่นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะว่ากลุ่มการเมืองเนี่ยจะยังอยู่กันต่อไหมนะหรือตัวแสดงคนนี้จะย้ายค่ายไปอยู่อีกวิกหนึ่งไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันก็จะเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วพอเกิดประเด็นแบบนี้คุณทักษิณความไม่มั่นใจของผู้คนในพรรคเพื่อไทยเนี่ย
มันมาแน่ เลือดจะไหลออกอีกไหมฮะ คือเลือดไหลออกจริง มัน ๆ ไหล มีหลายพรรคนะ ฮะ แต่คนโฟกัสไปที่เพื่อไทยเป็นหลักนะครับ ไหลกันไปไหลกันมา เพราะว่ามันมีบทบาทคุณทักษิณนี่แหละที่ทำให้คนโฟกัสไปตรงนี้เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้คนในพรรคแล้ววันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าเราดูระหว่างปัญหาภายในกับภายนอกเนี่ยผมว่าปัญหาภายในเนี่ยน่ากังวลกว่านะปัญหาภายนอกเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับปัญหาภายในนะครับเพราะภายนอกเนี่ยในสนามเลือกตั้ง3สนามหลังสุดที่เป็นการเลือกตั้งซ่อมเพื่อไทยอาจจะชนะ1แล้วแพ้2ก็จริงแต่2ที่แพ้เนี่ยฐานไม่ได้หายไปไหนเยอะมากนักนั่นหมายความว่าแฟนๆของเพื่อไทยยังคงมีอยู่นะแต่ฐานเสียงเก่าไม่ไปไหนฐานเสียงใหม่ไม่มาเติมเนี่ยอันนี้คือปัญหาใหญ่อันนี้ฐานเสียงใหม่จะมาเติมได้ยังไงถ้าโครงสร้างในพรรคเนี่ยยังไม่ได้รับการแก้ไขเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าวันนี้ประเด็นปัญหาเพื่อไทยมันอยู่กับเรื่องในพรรคนี่มากกว่านอกพรรคแล้วยิ่งมาเจอกรณีคุณทักษิณแบบนี้แล้วในพรรควันนี้มีแคมเปญยกเครื่องเพื่อไทยแต่ยังไม่ได้ยกเครื่องอะไรที่มันเห็นภาพแล้วมันว้าวอ่ะใช่ไหมครับเพราะว่าสุดท้ายกลายเป็นการเปิดตัวผู้สมัครนะมีหัวหน้าพรรคคนใหม่กรรมการบริหารพรรคคนใหม่แต่ยังไม่มีอะไรที่ว้าวออกมาอันนี้คือโจทย์ที่ต้องรีบกลับไปแก้เขารอก่อนฮะรอก่อนรออะไรใกล้ๆจะได้มีว้าวแล้วผมแต่ที่แน่ๆคือเพื่อไทยอาจจะมีปัญหาภายในพรรคแต่ภูมิใจไทยเนื้อหอมแน่นอนช่วงนี้เนื้อหอมแน่นอนท่านโฆษกตรงนี้เนื้อหอมเดี๋ยวได้ถามกันแน่นอนนะแต่ก่อนที่จะไปที่คุณสิริพงศ์คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้เองใช่ไหมครับที่คุณเอมก็คือคุณพินทองทาแล้วก็คุณพานทองแท้คุณโอ๊คเนี่ยเข้าไปเยี่ยมคุณทักษิณชินวัตรที่เรือนจำนะฮะแล้วหลังจากที่เยี่ยมเสร็จแล้วก็ออกมาแล้วให้สัมภาษณ์สั้นๆนะฮะเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะครับเชิญครับค่ะก็เสียใจค่ะก็ท่านก็รู้สึกเจ็บช้ำค่ะจากเรื่องล่าสุดวันนี้เป็นนะคะทางคุณพ่อมีวิธีการจะแบบเตรียมต่อสู้ในเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะก็อันนี้คงเป็นเรื่องของที่จะต้องคุยและวางแผนค่ะก็ต้องสู้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรายังไม่ได้รับความยุติธรรมเราก็ต้องสู้ต่อค่ะแต่ว่าจุดนี้ก็เราเป็นห่วงในเรื่องของความรู้สึกคุณพ่ออยู่ก็เพราะท่านอยู่ในนี้นะคะก็ไม่ได้มีใครกับท่านเลยค่ะก็พวกเราก็ได้แต่ส่งกำลังใจแล้วก็อันนี้มันก็เพิ่งวันนี้เองเนาะก็ยังโชคดีค่ะที่เราได้เข้ามาเยี่ยมคุณพ่อเป็นเรื่องที่กระทบจิตใจกับครอบครัวมากเลยใช่ไหมคะเพราะว่าคุณพ่อก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วแต่ก็ยังถูกคำสั่งกลับแบบนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่ทำให้จิตตกพอสมควรครับแต่ว่าเราก็ยังขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับครอบครัวเรานี่คือทั้งสองท่านหลังจากที่เข้าไปเยี่ยมคุณทักษิณชินวัตรในเรือนจำนะครับคุณผู้ชมครับพูดกันต่อนิดนึงนะฮะไหนคุณสิริพงษ์มาแล้วมีภาพคุณสิริพงษ์ที่โพสต์ใช่ไหมฮะเอาภาพนี้ขึ้นมาเลยฮะเพราะอยากจะทราบเหลือเกินก่อนที่จะไปประเด็นของคุณวราวุฒิศิลปะอาชาในภาพคุณผู้ชมครับก็จะเป็นภาพที่มีคุณสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบซึ่งท่านเป็นสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยนะฮะพรรคเพื่อไทยนะครับไปนั่งร่วมโต๊ะกับคุณเนวินชิดชอบนะครับแล้วก็คุณบุญธิดาสมชัยสสอุบลราชธานีโฆษกพรรคภูมิใจไทยนี่นะฮะคุณผู้ชมมีแคปชั่นด้วยผลไม้สีงามบ่มีแต่ใบบักยุมอันนี้ต้องการสื่ออะไรฮะคุณสิริพงษ์ก็ตามที่ผมเขียนผมก็ผลไม้แปลว่าอะไรครับว่าผมบอกเข้าใจครับน้องการเนี่ยเขาเป็นติ๊กต็อกเกอร์นะครับสสการเนี่ยเขาเป็นติ๊กต็อกเกอร์แล้วเขาชอบรีวิวอาหารอีสานแล้วก็กับแก้มกับเครื่องเคียงของเขาอย่างหนึ่งคือเขาชอบกินกับใบมะยมผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผลไม้สีสวยแต่ไม่มีใบมะยมของโปรดน้องการเนี่ยมาต้อนรับน้องการเท่านั้นเองครับแล้วทำไมคนของพรรคเพื่อไทยมานั่งอยู่กับภูมิใจไทยตรงนี้ก็คือเอาตรงๆเลยนะครับผมคิดว่าเรื่องการย้ายพรรคเนี่ยในฤดูเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันปกติแล้วมันคือผมคิดที่ผมเห็นนะผมเห็นเขาก็ไปคุยกันทุกพรรคเขาก็ไปคุยกันทุกพรรคทั้งคนพรรคนั้นมาคุยพรรคนี้ทั้งคนพรรคนี้ไปคุยกับพรรคอื่นเพียงแต่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดเพียงแต่ว่าใครจะเล่นบทไหนคุณทีมพูดช่วงก่อนหน้านี้บอกว่ากัมพูชาอาจารย์บอกว่ากัมพูชาชอบเล่นบทเหยื่อใช่ไหมครับของเราก็จะมีพรรคการเมืองที่ชอบเล่นบทเหยื่อเหมือนกันคือเวลาโดนเนี่ยต่อให้โดนไม่โดนเนี่ยจะชอบบอกว่าเราโดนภูมิใจไทยเนี่ยไม่ใช่ไม่โดนนะครับเราโดนตลอดแต่เราไม่มีสักครั้งเลยนะครับที่เราไปเล่นบทเหยื่อคืออย่างกระทั่งตอนที่เราเป็นฝ่ายค้านมีสสเราไปโหวตให้รัฐบาลเราไม่เคยออกมาตีอกโชกตัวแล้วก็มาโทษนู่นโทษนี่โทษเขา
เราก็ดำเนินการของพรรคเรานะครับแต่บางคนเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกโอ้ไม่ได้ถ้าเธอมาอยู่กับฉันเธอเป็นฮีโร่แต่ถ้าเธอไปจากฉันเนี่ยเธอเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมคิดว่าวันนี้มาถึงวันนี้เขารู้อยู่แล้ว31 มกราคมนายกจะยุบสภาเขาใครจะย้ายพรรคก็ต้องเตรียมตัวแล้วมันก็เรื่องธรรมดาเรื่องปกติมันก็เรื่องธรรมดาการเขามาเขาเราเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกของเขานะครับอ๋อเหรอฮะยังไม่ได้บอกว่าเขาจะมาอยู่กับเรา 100%เขายังมีสิทธิ์เลือกเขายังมีสิทธิ์ตัดสินใจตราบที่เขายังไม่ได้มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคตราบที่เขายังไม่ได้สวมเสื้อพรรคภูมิใจไทยโอเควันนี้อาจจะเห็นภาพก็แน่นอนแหละผมก็อาจจะลงกวนไปให้ดูแค่นั้นโอเคแค่นั้นไม่ได้มีอะไร หรือก่อนหน้านี้พี่ท็อปเดี๋ยวพี่ท็อปคุณวราวุฒิศิลปะอาชาเดี๋ยวถามอาจารย์ก่อนอาจารย์เอาประเด็นของคุณท็อปเลยฮะอาจารย์คิดว่าเรามองจากข้างนอกนะเดี๋ยวฟังคำตอบจากโฆษกนะคิดว่าคุณท็อปวราวุฒิยังไงฮะจะย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยไหมผมว่าเขาไม่ย้ายไปไหนอะทั้งภูมิใจไทยหรือก่อนหน้านี้มีข่าวจะไปเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อไทยด้วยนะครับอาจจะไม่ย้ายไปไหนเพราะวันนี้ฐานของพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยลงไปสู่ความเป็นพรรคเฉพาะถิ่นเรื่อยๆละเขาต้องตรึงพื้นที่สุพรรณบุรีนะและบริเวณรอบๆเนี่ยเอาไว้ก่อนเพราะนั้นเนี่ยโอกาสถ้าเขาจะรักษาพรรคต่อนะครับก็คงไม่ย้ายถ้าย้ายก็แปลว่านั่นก็คือจบละสำหรับพรรคชาติไทยพัฒนานะเพราะนั้นเชื่อว่ายังไงก็ดีโอกาสย้ายเนี่ยถ้าไม่มีอะไรที่เป็นทางเลือกที่ดีนักก็คงไม่ย้ายอาจารย์มองงี้แต่เรื่องย้ายกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ย้ายกี่เปอร์เซ็นต์ผมว่าโอกาสที่จะย้ายนั้นมีไม่ถึงสัก40โอเคนะครับแสดงว่ามีโอกาสไม่ย้ายมากกว่าย้ายแต่ว่าเรื่องปกติในการเมืองไทยเขาเรียกว่าพรรคเดียวกันแต่คนละพวกแล้วก็พวกเดียวกันแต่คนละพรรคแล้วกติกาวันนี้มันเอื้ออำนวยไงก็คืออะไรก็คือสังกัดพรรค30 วันถ้ายุบสภาถ้าไม่ยุบสภาก็90แต่นี่30เนี่ยมันเดือนเดียวเองครับนะรอปีใหม่เดี๋ยวก็เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นถ้ามีโอกาสท่านวราวุฒิศิลปะอาชาเคยมานั่งรายการแล้วนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านไปครั้งนึงจะได้ถามจากปากท่านแต่ก่อนที่จะไปถึงท่านฮะต้องโฆษกพรรคฮะตกลงยังไงฮะคุณท็อปวราวุฒิก็พี่ท็อปวันนั้นเนี่ยมาคุยอยู่ 2-3 เรื่องนะครับวันนั้นมาคุยอยู่ 2-3 เรื่องวันนั้นท่านหัวหน้าอันนี้เอาในเรื่องพรรคนะอันนี้เรื่องพรรคนะไม่ใช่เรื่องรัฐบาลนะเพราะตอนที่คุยนี้เลิกงานแล้วนะครับก็หัวหน้าก็ชวนไปด้วยนะครับก็พี่ท็อปเนี่ยมาคุยเรื่องอันดับแรกเนี่ยไปกับอานิกรเนี่ยก็นิกรจำนงใช่อานิกรเนี่ยแกก็จะโฟกัสคือกำลังทำอะไรอยู่ก็จะโฟกัสเรื่องนั้นเรื่องแรกที่มาพูดเลยคือรัฐธรรมนูญก็คุยกันว่าเรื่องรัฐธรรมนูญจะเอายังไงจะเดินหน้าแบบไหนนะครับพูดจบปุ๊บพี่ท็อปก็ถามถึงแนวทางในการเดินของภูมิใจไทยหลังจากนี้หลังจากเลือกตั้งคาดการว่าเป็นอย่างไรนะครับจะได้เสียงสักเท่าไหร่นะครับแล้วคิดว่าหลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยอยากจะร่วมรัฐบาลกับใครนะครับก็คุยกันไปสัพเพเหระนะครับหัวหน้าก็ถามชวนเล่นๆบอกว่าเนี่ยเคยอยู่ด้วยกันเนี่ยโต้งก็เคยอยู่แบทก็เคยอยู่แชมป์ก็เคยอยู่ก็เพราะแต่ก่อนหน้านี้พวกผมมาอยู่พรรคชาติไทยหมดแล้วพอย้ายมาอยู่ภูมิใจไทยหัวหน้าก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่พวกนี้มาเนี่ยพรรคก็เปลี่ยนแปลงเพราะพอคนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยกันรังสรรค์พรรคเนี่ยมันก็ทำให้รูปแบบของพรรคเปลี่ยนไปนะสนใจมาอยู่ด้วยกันไหมคือผมสนใจคำตอบของท่านมากฮะสนใจคือผมโน้มใกล้ถึงท่านมากแล้วนะครับสรุปพอถามว่าสนใจจะอยู่ด้วยกันไหมคุณท็อปตอบว่าคิดดูก่อนพี่เพราะพี่ท็อปบอกว่าพี่ท็อปมี10 คนพรรคชาติไทยเนี่ยชาติไทยพัฒนาเนี่ยมี10 คนครับถ้าเกิดว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมมันต้องพร้อมกันทั้ง10 คนฉะนั้นถ้าอยากจะรู้คำตอบเนี่ยถามผมไม่รู้ต้องคุณทีมต้องโทรถามสสพรรคชาติไทยทั้ง10 คนถึงจะรู้อันนี้ผมพูดแบบไม่มีกั๊กเลยนะคืออย่างที่บอกไงฮะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่วันนี้ใครไปเจอใครเพราะเขาพูดถึงการเลือกตั้งในสมัยหน้าแล้วครับจริงๆโทรถามนี่คุณทินเคยทำนะขณะนั้นรวมไทยสร้างชาติจำได้ไหมโทรถามไล่ทีละคนน่ะ
ใช่ใช่เราเคยทำมีช่วงหนึ่งที่เราโทรถามรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมโทรถามทีละคนถามว่าตกลงยังไง มีลายเซ็นเขายังบอกผมไม่ได้เซ็นนะ จำได้ประเด็นตอนนั้นนะแล้ว10 คนนี่ยังไงเดี๋ยวบอก ไม่เป็น บอก ไร คุณทินย้ายมาถึงวันเขาก็มาย้าย คุณโปรดิวเซอร์อันน่ารักที่สุดสวยของผมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดการ หาคำตอบมาให้ผมหน่อย รายการนี้โหดจริง ไม่โหดหรอกครับ เราก็อยากรู้นึกออกไหมเราอยากรู้ครับเพราะว่าสุดท้ายคุณผู้ชมอย่างที่ผมพูดเสมอนะครับว่าการเมืองจริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะอะไรครับเพราะการเมืองจะกำหนดทิศทางของปากท้องของเรานั่นคือไฟนอลสุดท้ายสุดเลยของประชาชนการกินการอยู่การเป็นอยู่ความเป็นอยู่ของประชาชนมันขึ้นอยู่ที่การเมืองครับถ้าการเมืองดีปากท้องดีประชาชนดีการเมืองไม่ดีปากท้องมันจะไปอิ่มได้ยังไงล่ะครับประชาชนจะอยู่สุขได้อย่างไรถ้าการเมืองไม่ดีเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอันนี้คือโครงสร้างของประเทศและการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งหน้าที่อีกไม่กี่เดือนเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยประชาชนคนไทยต้องกำหนดทิศทางด้วยการเลือกสสเลือกพรรคที่ท่านชื่นชอบที่ท่านรู้สึกว่านี่คือพรรคที่จะมาเป็นตัวแทนของเราในการเป็นปากเป็นเสียงของเราในการบริหารประเทศให้นำพาประเทศไปสู่อนาคตที่สดใสและดีขึ้นเพราะสุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาปากท้องของเราอันนี้คือพูดกันแบบแฟร์ๆไม่ได้เข้าข้างพรรคใดไม่ได้อยู่สีเสื้อใดทั้งสิ้นโต๊ะถกไม่เถียงเราเปิดโอกาสเพื่อที่จะมาพูดคุยกันทุกหลากมาได้หมดแต่ที่ผ่านมาหลายคนก็จะบอกว่าเนี่ยรายการนี้สีส้มเพราะเวลาเราเชิญเราได้ความยากลำบากในการเชิญพรรคนู่นพรรคนี้พรรคนั้นไม่ใช่ไม่พยายามนะฮะน้องโบของเราเนี่ยหน้าเขาเนี่ยเขาต้องไปฉีดโบท็อกซ์เลยนะเพราะว่าผูกโบเลยนะตรงคิ้วเนี่ยนะฮะแต่นึกออกไหมเขาเครียดมากสุดท้ายก็คือพรรคสีส้มที่ให้คิวเราให้เวลามากกว่าอาจจะเป็นเพราะเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้คือผมก็พูดเขาตรงๆเพราะคุณเป็นฝ่ายค้านไงลองคุณมาบริหารสิผมพูดกับเขาเลยนะถ้าบริหารแล้วผมเรียนเชิญมาเนี่ยคุณจะให้เกียรติเราอีกหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือเรื่องของอนาคตแต่ก็เข้าใจแหละแต่วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีที่ท่านโฆษกมาให้เกียรติกับรายการเราเป็นอย่างสูงนะฮะอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่อยากจะสะท้อนออกไปเอาแหละพอพูดถึงการเมืองปากท้องของประชาชนเลือกตั้งครั้งหน้าจะต้องถามคำถามนี้ครับว่ามีโอกาสไหมถ้าที่ท่านอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะยุบสภาก่อนกำหนดครับไม่มีครับไม่มีครับประชุมกันเมื่อเช้าท่านนายกก็ยังยืนยันว่า31 มกราเป็นวันสุดท้ายของสภาชุดนี้ของรัฐบาลชุดนี้ครับเพราะฉะนั้นธงก็อยู่ที่31 มกราอยู่ที่31 มกราต่อให้อาจจะมีข่าวแว่วๆว่าจะมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ตามก็เป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านแล้วเราก็ไม่เคยท้าทายนะครับแต่เราก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะทำได้สิ่งที่ท่านอนุทินออกมาแถลงการก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่สิงคโปร์นะครับตอนที่ไปเยือนสิงคโปร์อย่างเป็นทางการออกแถลงการเนี่ยอันนั้นก็คือความในใจของท่านนายกอนุทินทั้งหมดคือมันต้องยอมรับว่าระบบสภาไทยเนี่ยนะครับคือการอภิปรายเนี่ยมันเนื้อหาในการอภิปรายเนี่ยมันยังไม่มีน้ำหนักเท่ากับเสียงคือเนื้อหาเนี่ยทำให้สังคมเชื่อแบบไหนเนี่ยตัวนี้มันอยู่ที่เนื้อหาแต่คำถามคือเมื่อสังคมเชื่อแล้วเนี่ยจะอยู่ได้หรือไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่อะไรมันอยู่ที่เสียงที่มีท่านนายกก็บอกว่าเราเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเราเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเรามาตามพันธกิจเรามาตาม MOA ฉะนั้นถ้าเกิดว่าการอภิปรายครั้งนี้เป็นการอภิปรายที่ต้องการจะให้ชนะรัฐบาลด้วยเสียงเราแพ้แหละสู้ไม่ได้หรอกเราทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเสียงเราน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดว่าการอภิปรายครั้งนี้อยากจะนำมาซึ่งทางออกของปัญหาเพราะเหลืออีกไม่ถึง2 เดือนยุบสภาเชิญถามเลยยินดีตอบอันนี้คือสิ่งที่ท่านนายกพูดแล้วท่านนายกก็บอกว่าก็คือมันมีอยู่อย่างเดียวแหละครับยุบก่อนนะไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าอภิปรายแล้วโหวตไม่ไว้วางใจแล้วท่านนายกแพ้อันนั้นก็คือรัฐบาลเนี่ยก็มีอันเป็นไปก็เท่านั้นเองงั้นสั้นๆฮะอาจารย์คิดว่าแน่นอนท่านโฆษกยืนยันแล้วท่านนายกพูดแบบนี้ว่า31 มกราคมคือวันที่ปักธงยังไงก็ยืนตามนั้นว่าจะยุบสภาวันนั้นแต่อาจารย์มองว่ามีโอกาสไหมมองจากคนนอกมีโอกาสไหมที่จะยุบสภาก่อนผมคิดว่าโอกาสน้อยกว่าที่จะไปยุบเพราะว่าวันนี้ถึงเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่ฝ่ายค้านก็อ่อนแอ
นะฮะทำไมจึงบอกว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่ฝ่ายค้านก็อ่อนแอเพราะว่าเวลายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเขานับเสียงไม่ไว้วางใจเขาไม่ได้นับเสียงไว้วางใจนะฮะถ้าเกิดกรณีเช่นว่ารัฐบาลเสียงไว้วางใจเขาน้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะจะมีพรรคใดพรรคหนึ่งในฝ่ายค้านเนี่ยจะพรรคประชาชนหรือเพื่อไทยก็แล้วแต่งดออกเสียงรัฐบาลก็ยังได้ไปต่อแม้ว่าเสียงเขาไม่ถึงกึ่งหนึ่งเพราะเขานับเสียงไม่ไว้วางใจอันนี้ไอ้เสียงไม่ไว้วางใจเนี่ยมันจะเกินกึ่งหนึ่งคือ2 พรรคเนี่ยต้องจับมือกันซึ่งณวันนี้2 พรรคเนี่ยอ่อนแอทั้งคู่เลยคือพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็มีทั้งเรื่องของการจะต้องเคลียร์บ้านในพรรคเสียก่อนเรื่องคุณทักษิณเข้ามาอีกนะพรรคประชาชนเองก่อนหน้านี้ก็เสียศูนย์พอสมควรกับการไปโหวตข้ามขั้วนะวันนี้นะอีกหลายประเด็นที่พรรคพูดขึ้นมาเนี่ยสแกมเมอร์จะต้องทำให้ชัดเจนซะก่อนเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นผลที่ทำให้ฝ่ายค้านอ่อนแอแม้ว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยเขาก็ยังไปต่อได้โอเคท่านโฆษกครับตอนนี้ปัญหาอะไรที่ท่านนายกรัฐมนตรีกังวลมากที่สุดยังไม่ต้องตอบนะครับผมขออนุญาตฮะมอบให้ก่อนนะครับท่านครับขออนุญาตครับท่านครับอันนี้มูลค่าทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน 3,000 บาทแน่นอนนะฮะยืนยันครับคุณผู้ชมครับวันนี้พูดคุยกันมานานขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณครับไมบาซินนะฮะขอบคุณมากครับอย่างนี้นะฮะยาดมสมุนไพรครับอันนี้ของดีครับตรามังกรทองครับสูตรดอกไม้หอมครับท่านโฆษกครับขออนุญาตนะครับท่านครับอาจารย์ครับนี่นะฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะอันนี้คือของดีแน่นอนครับอ้วยอันโอสถนะฮะอ้วยอันผมมารู้นะฮะเพิ่งมารู้นะว่าอ้วยอันมันมาจากภาษาคือแต้จิ๋วแหละใช่ไหมอ้วยอันมันมาจากภาษาจีนคืออ้วยอันก็คืออ้วยซึ่งอันก็คืออันเฉียนเว่ยซึ่งอันเฉียนเว่ยซึ่งก็คือความสะอาดความบริสุทธิ์ความสะอาดอันเฉียนก็คือปลอดภัยโอ้ความหมายดีมากอ้วยอันโอสถสงสัยมานานแล้วเหมือนกันอ้วยอันโอสถอ้วยมันมาจากคำว่าเว่ยซึ่งก็คือความสะอาดอะไรเงี้ยฮะสุขภาพความสะอาดของดีของดีต่อครับ Seagull Electric ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานหุงเก่งทำได้หลากหลายนะครับอร่อยได้มากกว่าหุงข้าวหม้อหุงข้าวดิจิทัล 1.8 ลิตรครับหุงข้าวขึ้นหม้อนุ่มฟูเรียงเม็ดสวยนะฮะจาก Seagull Electric นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้มอบด้วยนะฮะ Seagull Electric ขอบคุณมากๆนะครับทีมงานของผมน่ารักมากนะครับยัดใส่ถุงซะแน่นเลยนะครับเอาไม่ออกเลยนะฮะทำให้ผมทำงานลำบากขึ้นแต่มันแสดงว่าผมจะต้องมีความอุตสาหะในการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆและนี่เป็นการฝึกฝนผมให้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆขอบคุณนะฮะจาก Seagull Electric ครับอันนี้คือแก้วปั่นแบบพกพานะฮะรุ่น Smoothie Mix ขอบคุณท่านครับไม่เกิน 3,000 บาทไม่ต้องกังวลนะฮะขอบคุณมากนะครับต่อกันที่กรดไหลย้อนครับต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับเวลาท่านมีกรดไหลย้อนท่านมีอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนี่ยกรดไหลย้อนต้องวันเกิดฮะจำมันนี่เลยฮะยาสามัญประจำบ้านต้องวันเกิดเลยนะครับกรดไหลย้อนขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่เบรกครับ Compact Brake ก้าวล้ำไปอีกขั้นนะฮะกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุด Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณเลยนะฮะจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันฮะท่านฮะเวลาท่านโดนคำถามจากนักข่าวผู้สื่อข่าวต่างๆแล้วรู้สึกว่าทำไม อ่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีหลายตัวให้เลือกเลยนะฮะมีทั้งยาดมยาอมนะมีทั้งยากรดไหลย้อนนี่อีกอันหนึ่งฮะยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่ครับอาจารย์มาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายฮะตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปเลยนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical ครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราอาหารคู่จำเอาไว้เลยนะฮะ49 บาทเท่านั้นและยืนยันฮะว่าผลิตภัณฑ์นี้คือมาตรฐานสากลนะครับ49 บาทครับ
ตราหารคู่นะครับขอบคุณมากครับ นี่ครบทุกอย่างนะของกินของดมยาอมยาลดกรด ใช่ฮะมีหมดฮะมีหมดฮะมีหมดฮะมีอีกอันนี้นะเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ครับ นวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri-Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะฮะพกพาสะดวกครับถ้าท่านสนใจนะฮะไปที่ Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดนะฮะตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทคุณผู้ชมครับ ไม่แจกจอมั้งฮะ มีคนถามผมเยอะมากทำไมไม่แจกจอผมต้องเรียนถามเจ้าของผลิตภัณฑ์ก่อนนะว่าจะแจกจอไหม ถ้าแจกนี่ผมรับไม่ได้ รับไม่ได้เกิน 3,000 บาทแน่นอน แต่ไม่ใช่ผมเท่านั้นนะฮะที่ขายของเก่ง ก่อนที่จะไปอีกท่านหนึ่งที่เขาจะขายของด้วยเนี่ยผมขอไปอีกผลิตภัณฑ์เดียวครับชนอโรมาทิก CHOL ครีมทามือฮะไปที่ Shopee Lazada รวมถึง TikTok นะครับแล้วก็ Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ชนครีมทามือนี่ฮะคือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับซ่อมแซมฟื้นฟูผิวหนังนะครับมีสารสกัดธรรมชาติต่างๆที่ธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับอยู่ในนี้ไม่มีน้ำหอมที่เป็นสังเคราะห์นะครับแต่เป็นน้ำมันหอมระเหยนะครับเราทำครีมทามือนี้นะครับซึมไวครับเนื้อไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะฮะลดริ้วรอยได้ด้วยนะครับถ้าใช้อย่างต่อเนื่องคือผมขายผลิตภัณฑ์นี้ที่ศูนย์การค้านะครับไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มควอเทียสยามพารากอนคิงพาวเวอร์ขายมาหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวต่างชาติยอมรับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวต่างชาติยอมรับนี่คือเป็นหมวดหนึ่งเท่านั้นของสินค้าชนอโรมาทิกจริงๆเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยเกล็บบำบัดนะครับอันนี้เป็นหนึ่งใน SKU ที่เข้าถึงง่ายลองเข้าไปดูครับเปิดใจเข้าไปดูถ้าท่านใช้ครีมทามืออยู่แล้วก็ลองดูนะครับนะลองเข้าไปซื้อดูนะลองสนับสนุนกันหน่อยนะครับเพื่อค่านมของลูกผมครับขอบคุณครับขายกันอย่างนี้เลยขอบคุณมากๆนะครับเอาละท่านฮะครับอย่างที่ผมบอกไม่ใช่ผมคนเดียวที่ขายของเก่งนะฮะเสื้อของท่านท่านแต่งมานี้เพื่อที่จะขายของเช่นเดียวกันใช่ครับผมขออนุญาตนะฮะ โอเค หลบในเนื้อฮะจะได้เห็น ครับ เห็นไหมทีมงานเห็นไหมนี่ โอเคครับ นี่ฮะพร้อมไหมฮะ โอเค ผมให้เวลาขาย โอเคครับ ให้เวลาขายของ1 นาทีมาไม่ได้จำกัดขนาดจำกัดขนาดนั้นพร้อมฮะยังไงฮะ โอเคครับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 นะครับจะเป็นวันที่เริ่มอัพสกิลให้กับพ่อค้าที่เข้าโครงการคนละครึ่ง plus นะครับอันนี้ก็คือการ plus ในส่วนของผู้ประกอบการ คือที่ผ่านมาเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยเขาก็จะมีคือซื้อขายกันธรรมดา แต่รอบนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยจัดให้ทั้งหมดเนี่ย400,000 สิทธิ์ในการที่มาก่อนได้ก่อนนะครับในการที่ฝั่งร้านค้าเนี่ยจะไปอัพสกิลโดยการอัพสกิลก็อย่างเช่นไปเรียนในแอปของธนาคารนะครับธนาคารแอป MyMo ของออมสินนะครับหรือในสำนักงานของกรมพัฒนาธุรกิจ DBD ไปเลือกเรียนตัวไหนก็ได้นะครับเมื่อท่านไปเรียนในแอปเหล่านี้แล้วเนี่ยซึ่งเป็นหลักสูตรฟรีหมดนะครับท่านแคปเอาไว้ว่าท่านจบการศึกษาถึงวันพรุ่งนี้ท่านไปลงรับสิทธิ์อัพสกิลท่านก็ส่งไปเลยว่าท่านจบการศึกษาแล้วเขาก็จะประมวลในแต่ละวันจะบอกเลยวันนี้เหลือ 400,000 สิทธิ์วันหลัดถัดไปอาจจะเหลือ 300,000 200,000 สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วจบโครงการวันที่19 ธันวาวันที่25 ธันวาท่านจะได้สิทธิ์คนละครึ่ง plus เข้าไปเนี่ยคือตอนที่ท่านรับเงินตอนที่ร้านค้ารับเงินคนละครึ่งเนี่ยสมมุติว่าท่านรับออเดอร์นี้200เป็นเงินประชาชน100เป็นสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยอีก100ท่านจะได้ท็อปอัพ 20% ของเงินที่รัฐอุดหนุนก็คือ20 บาทก็คือ20 บาท20 บาทท่านจะได้รับแบบเนี้ยไปเรื่อยๆสมทบไปเรื่อยๆสูงสุดไม่เกิน 2,000 จะเป็นเงินท็อปอัพให้นะครับอันนี้คือวิธีที่ชวนท่านไปอัพสกิลไปเรียนแต่ถ้าท่านที่บอกว่าไม่เอาฉันไม่อยากเรียนฉันอยาก learning by doing เลยท่านไปสมัครใน food delivery platform หลังจากวันที่19 พฤศจิกาถ้าท่านสามารถเข้าไปขายใน food delivery platform ได้นะครับแล้วภายใน1 เดือนท่านมียอดขาย5 ออเดอร์อย่างต่ำท่านก็จะมีสิทธิ์ได้เปอร์เซ็นต์แบบนี้เหมือนกันไม่เกินคือ 20% จากยอดขายที่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐนะจากสิทธิ์รัฐไม่เกินคนละ 2,000 นะครับแล้วอันนี้เนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นการอัพสกิลครั้งแรกที่เห็นผลเป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นลักษณะที่ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกที่จะ
ดำเนินการได้ว่าจะดำเนินการวิธีไหนแล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายโดยที่รัฐสนับสนุนครับ คนละครึ่ง plus คนละครึ่ง up skill re skill ใช่ครับ ขายของแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่จะไปคำถามสุดท้ายที่ผมบอกว่านายกรัฐมนตรีกังวลอะไรมากที่สุด ก่อนที่จะไปที่ท่านโฆษกตอบนะฮะผมขอให้แค่ประเด็นเดียวมากที่สุดเลยนะครับมุมดูว่าอาจารย์ตรงใจกับท่านโฆษกหรือเปล่าในมุมของอาจารย์คิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีตอนนี้กังวลใจเรื่องอะไรมากที่สุดขอแค่ประเด็นเดียวฮะท่าน การยุบสภาก่อนกำหนด MOA แค่นี้เลย ครับ คิดว่าน่าจะกังวลใจเรื่องนี้มากที่สุด กังวลใจเรื่องนี้สุด ท่านโฆษกครับ ปากท้องคือวันเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าใครดูรายงานเศรษฐกิจนะครับคือนักการเมืองเนี่ยความมุ่งหวังสำหรับนักการเมืองมีไม่กี่อย่างหรอกครับ อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าชาวบ้านเนี่ยปากท้องดีโอกาสที่เราจะได้กลับมารับเลือกมันมีสูงนะครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ท่านนายกเนี่ยมีความกังวลมากที่สุดแล้วก็อยากจะทำให้มันจบเนี่ยคือการแก้ปัญหาปากท้องของชาวบ้านได้ครับคุณผู้ชมครับคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่ไปดูโหวตหน่อยได้ไหมฮะโหวตครับโหวตเราถามว่าคุณชอบการสื่อสารของรัฐบาลชุดปัจจุบันหรือไม่ ชอบอยู่ที่ 19% ไม่ชอบอยู่ที่ 52% เฉยๆที่ 29% โอเคท่านเฉยๆโอเคอยู่นะก็โอเคเฉยๆก็อาจจะแบบก็โอเคคือยอมรับได้ครับคือมีสกอร์ก็โอเคแล้วคือมีสกอร์ก็โอเคแล้วเพราะผมคิดว่าเป็นปกติโอเคคุณโบเราค้างคาอะไรอีกไหมไม่ค้างค่ะไม่ค้างแล้วนะผมตอบทุกประเด็นผมถามทุกประเด็นหลักๆที่อยากจะทราบนะหลังจากนี้ก็หวังว่าคงจะได้รับเกียรติจากท่านโฆษกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเหรอน้ำเหมียวบอกฟังท่านโฆษกฟังไปฟังมาแอบเคลิ้มใช่ไหมอย่างนี้คืออย่างที่ผมบอกเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกพรรคกับทุกๆคนในการที่เขาจะอธิบายผมไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับท่านผมไม่ใช่คู่ขัดแย้งของท่านนายกรัฐมนตรีผมทำหน้าที่ในสื่อในการตั้งคำถามในหลายๆประเด็นส่วนวันนี้ท่านให้เกียรติมาก็ถือว่าเป็นตัวแทนของรัฐบาลในการอธิบายผมถามท่านตอบมาผิดถูกผมไม่ได้เป็นคนตัดสินนะผมไม่ได้ยืนยันด้วยถูกต้องไหมอาจารย์นั่นไม่ใช่หน้าที่เราใช่ครับหน้าที่คือเราถามท่านตอบคุณผู้ชมจะเห็นว่าเฮ้ยตอบแบบนี้ไม่เวิร์กตอบแบบนี้ดีแล้วแต่ท่านเลยครับนี่คือสังคมประชาธิปไตยวันนี้ขอบคุณท่านโฆษกมากๆเลยนะที่ให้เกียรติรายการโฆษกครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณมากนะครับวิเคราะห์เยี่ยมเหมือนเดิมขอบคุณครับการหน้าเจอกันนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง